อาเมนพัดดีงกิโลเบียดกิโลahoy ben anam twitter da biak de kilom sei su thangna ding tau sia ba ne le hallelujah lo ta do ba phadi mai na amai do su ta da ki hei khit ya sia di yang amen tu ni ben lungdam su ni ai ma bangina tu na ding de apai khian ni sak di yang amen na khe te san la na khu te san la tu hong bo hong piang pasian phat sia di yang ibe bia khale na ki le la Happy Merry Christmas นักจิบอลจิบไปนักกิปยาบอลขันเลยขันนักเขียวเสียวบ่นักกินุยไม้เสียวบ่อาเมนฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอะไรเสียงทงสินดังในหนึ่งม้อตูกลุ่มตูนี่เลยสมเลยกัวดีนะยาอุปเตเลบเตส่งอินะปอลพิเตนปะกายเตอังเตลุลายเสียงทงเฮียทุลกิงนาเลียนกุกอเนลลีอิสราเอลเตโอซาอุนเต้าปาอิปัสยานเต้าปาขัดเบกฮีขัดเวลาเสียมาหนึ่งอิสราเอลเตโอซาอุนเต้าปาอิปัสยานเต้าปาขัดเบกฮีอาเมนนี่นะลายเสียงทูขัดเสียมานี่นะมาเตเลียนนี้อันเนวซอมตัวอักเสียมูเจียงอินลุงดำเนากิเกนเทโลฮีซอมเลยขัดนะอินสุงอามาเตลูดอานนาวเงกและอนูเมรีอามูอีอามาเตคูกดินินตัวนาวเงกเบียดขิดุเจียงอินอาวันพวกเตวสวกเขียวว่าคำสลรีปางนำตุยเลเมราปางนำตุยเตเลสซงอินอเปียวฮีซ้อมนาขัดเองซิมลานิงตัวอักเสียมูเจียงอินลุงดำตัวอักเสียมูเจียงอินอลุงดำนาอุกิเกนเทโลฮีฮาเลลูยาซ้อมเลยขันนะอินสุงอามาเตลูดัวอามาวนาวเงกเลยอนูเมรีอามูฮีอามาเตคุกดินตัวนาวเงกอเปียคิดุเจียงอินอาวันเตวสวกเขียวว่าคำเลสรีปางนำตุยเลเมราปางนำตุยเตเลสซงอินอเปียฮีฮาเลลูยาไอเตยเบียกเปอร์เซ็นต์ตัวปาคัดฮียตัวเจ้าว่าปัสยานไอเตงกุมเดียงไปเคียฮียฮิมุนาเยตักเจียงกระทั่งอามาตัวอักซีมูเจียงอินตัวอักซิซวินาใจสูมุยฮาเลลูยาตัวมาไอเตซงวันตุงเลยหน่วยวันตุงเอ็นโตเลยอักซิตั้มมาไม่อายังอินะอักซินี่อักซิตั้มเตตัวฮิโลซอยนะตัวอักซิขัดเบกองซุยเจียงอินะใจสูแค่ฟุงะองมุมอกุยฮาเลลูยาไอเตซงเลยตุงะพอลบิตัวอักซิบางอินะตั้มมาเลยยังอินะโซลตาเตนาเตยังอาเมนมีเตนะละมีเดน่ะไปตัวอภันเลยไอเดนตายตัวพัดเนี่ยอิเดียปัสยานมีเดนตายตัวพัดไอเดนแรงนี่อย่างอาเมนบางสิเลยไอเดียดีก็พัดตากเดียวอาเมนตัวเอ็นเตลเตหิมาบางทีนะโลกแต่พัดเสียจานเลยข้างโน้นที่เขาส่งไปแค่เสียจานเลยตู้นี้เป็นสวกตะดีอย่างนั้นนี้ที่เขาส่งออกหมดไอ้นี่สวกตะมาดีอย่างอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาอัฐกินลุงดำกงเงียนเนี่ยเลยตัวป้ามายะตัวป้าลุงดำมิงจีน่าตูนี่เลยซ้อมเลยกว่าคริสต์มาสลุงดำโกยเตนางมันจีนำได้น้องบวกสังมันกับลุงเจ้าหิชินะตัวปากกับลุงดำโกเงียนนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาสิงตัวบันลงดีตูนี่สวกกันตัวปาผัดลายดีอย่างฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนนางมากงสามีกับปัสยานโอ้นางมาหิมุนะตัวบางเตเงียนได้ฮาเลลูยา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 ตัวปานามินกงพันฮีฮาเลลูยาตุนีนังมากงวร์คาวีโอ้นังมาบุญกงเปียวีฮาเลลูยาฮาเลลูยาโอ้ซายฮาเลลูยาอาเมนฮาเลลูยา praise ฮาเลลูยานังกงเปียวีนังกงปะโตฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมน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 ฮาเลลูยาโอ้Zion hallelujah Yesus nang kong batoy o nang mahimunan mo nang lukyani hallelujah nang man kote at sakina lumsim nang na isang suwak lawin suwak tang natunin ang buwak sumyatay nang mas taunil na nung umpina nung suwak pinate tuni at sakina tol pa hallelujah Yesus na talang niyaruhi hallelujah amen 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 Hallelujah Amen ขัดไปตัวป้าอนนาตัวผัดลายนี้มั้งอินาสานวานาวิจิเซลโอ้ไงกิเดมดิง
na on na ngai sak sem se na to pan suwa tang nang pe sem ding hi amen dei mai bang na ge ya nu na ge ya pa sang ka ngai zo ka open dik ta sang han zo ding cha na lung chek na chiam de nya ding nei ya dei mai na kan ba na sang be la chi na no to ang zui ding ma ki dong ding na khoi da ki khen le hoi tam mo hi lam ten le hi lam te group khat ko ten group khat mo ni na group thua ki khen ding và là song bel na lấy tung ở đây mi te tung ở đây mi khem bel tung nông ta he alright qua ngày bé đi cái kiếm mất rồi tôi lại tới alright ok khăn về lại mo đang tên chỉ pi lo ding tu atom na ipol pi sunga che ni mo ipol pi sunga nom nam tan chi ni mo atom na mo thum tai chang và là song bel na lấy tung ở đây mi te tung ngày rồi tuần atom atum na câuเป็นcâuแต่งงđiไม่สั่งโหลดิ้งมั้งอีบอลพิสุงะฮาเลลูยาตัวบ้าคุณเป็นอะไรบ้าตัวนี้อาเมนอาเมนเลยตุ้งลุงนับตัวฟังไปพัดเสียดิ้งอาเมนHallelujah.
น้องโซมันกำลังจะมีฮาเลลูยายิ่งห้องแฮปปี้นะทุกวันเลยไอ้เดียร์กิจจริงฮาเลลูยาห้องแฮปปี้นะอาเมนใส่นัวไหมรอบ่ตัวใจสู้พัดยิงกิปัดสารเนี่ยนะจีบอกกิปั่นปัดยังไงอาเมนพัดเสียอะไรรอบ่ใจสู้พัดยิงกิปัดสารยังไงอาเมนฮาเลลูยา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 dia kasih bang ina ready mama dia ready kau pakai amen Hallelujah. Hallelujah. Hồng xoan sổ bằng cái chia làm bạc thu làm bạc hey vang lên vang xian non bạc non sang ra cùng quay à nặng lên cây suma in qua sung in qua sung nộp nát đại quân đi tới nhà ngồi celebration of all kini hallelujah na ba toy kini ba toy bai no yai pasya jala di amen nam dam tu lak ba ba go sang nam tu pi ba say tu hallelujah nak le de tu ba din kwa su i for su no na dai na hong tu hey say su min hey hey pasya jala yeah yeah hey hallelujah hey amen dua tang tang pasya say su kadiang hallelujah banala to na chi to say su pasya jala kadiang hallelujah yeah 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 lam lam tu papat di lam jang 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 tu papat di jang ka oni ken tu hey ka hina ken tu hey alu sin ken to tu papat lam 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 hey tu papat di lam jang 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 tu papat di jang ka oni ken tu hey ka hina ken tu hey alu sin tapi lo tu papat lam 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 tu papat di lam jang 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 hey papat di jang ka oni ken tu hey hey tapi lo tu papat lam lam
Cũng đã tông ba tôi đi quay. Cậu làm thua tăng nghe quay. Thì sang ngày rồi thì sang gì đó. Phát thế ra lại một lại. Amen. Hallelujah. Abang lên bác sĩ. Tua hơi bác sĩ pháp tế hiang. Amen. Thu man bác sĩ pháp tế hiang. Hallelujah. Đừng dỗ hiên lâu na cũng bị gom cái liên dây sư cũng bị gom lấy đúng là dấu dấu hiên mình khéo đâu là bạn quay à mình khéo đâu là bạn liên bạn quay à hey hey dây sư và lên lấy gom dấu hiên na bị gom vì na khéo hôm kia hiền nam ở bên trong dây suy hallelujah vang lên na hute na lian đi xem so mai là hute đi mai là hute luôn cái lâu đi ame nang ani ona to ba phan đi mà ona to ba phan đi hallelujah semua besar dikir ngelo God dikir ngelo Jesus amen hallelujah hallelujah amen na balena del so hilo na cũng bị cam cái liếng ngelo si na đông lên dầu lâu lấy tu hallelujah amen say suy hey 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 come on không có bắt nhận cho bạn lên lấy xem đâu đi na đi không phải đi na đi thăm nang na lia đi vang lên hút tên lên đi xem rồi vang lên na hút tên đi na lia đi xem rồi mai là hút tên na hút sung rồi à hơi bớt giận Chúa Giêsu lấy đồng khen ông Giêsu, Hallelujah. Bung pi de bung pi sâu mang pa, nang le ke em nuôi bát xiên ông pi con tung Giêsu, Hallelujah. Lấy khen bê, oh, nang bông ya Giêsu, Hallelujah. Lung sim khen ông suốt cái gì, Hallelujah. Lấy khen bê, lấy khen bê, Tuhan Yesus patoi lai ni. Amen. Ni sim nai sim nus lau Tuhan ni sim ton pi. Tu ni na som le kuasa ki pan. Tu ni jong ton pi Tuhan Yesus Emmanuel pasiani. Amen. Bapa patoi sia di hang.
rin tu ma hoi na Ani si rin tu ma he Ki ching Daddy hallelujah Ki ching Daddy Ani si rin tu mana amen Ani si rin a tu mana Ani si rin a pancha Ani si rin mong ya Ôi vì tôi hoa cái đai sang dây suy mắt Ki ching Daddy hallelujah Ôi vì tôi hoa cái đai sang dây đầu ba Hey hey Asan tu min ito Emmanuel ito ang prom Hey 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 Sa kahit chi ông ngày lâu hey Làm la chi ông ngày lâu Không lên đến Ang bao lên aku to Hallelujah Không nuốt siya ngày lâu hi Hallelujah Không tai sanh ngày lâu hi Không mang yêu ngày lâu hi Ani si mi tau pa ina Ani si mi tau pa Ani si na si mi tau head mi dan tua tau pa hallelujah Ani si mi tumana Ani si rin a tu mana Ani si rin a pancha Ani si rin mong ya tu pa yeah Ki ching Daddy hallelujah Khi tôi hoang để cái sắp thấy tôi ba tôi tin hallelujah tôi tung in ấy tôi không để đi amen sẽ cái chi ông ngày lâu hey hey làm là chi ông ngày lâu không lên đến mà vang lên aku tôi du sang ngày lâu đi hallelujah không tai sanh ngày lâu đi không mang yêu ngày lâu đi anh đi si mi hallelujah amen oh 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 yeah không đi xa đâu Emmanuel không để đâu không ăn khôn năng này hallelujah amen vì tôi hoa kê vì tôi hoa kê vì tôi hoa kê đai sắc trên tôi phải vì tôi hoa kê đai sắc trên tôi phải vì tôi hoa kê đai sắc trên tôi phải Don tung in ấy tôi vì tôi hoa kê đai sắc trên tôi phải kami panay di hallelujah vì tôi hoa kê đai sắc trên tôi phải amen Don tung in vì tôi hoa kê đai sắc trên tôi phải vì tôi hoa kê đai sắc trên tôi phải Don tung in ấy tôi không đến hi sẽ cái chi ông ngày lâu gặp là chi ông ngày lâu không lên đến hey hey mà bao lên aku to nụ sáng ngày lâu đi hey không tại san ngày lâu đi không mang yêu ngày lâu đi anh đi si mi oh hallelujah hallelujah tua dây sum tu sang ngày lâu at thang ini lung sim sunga suak sak dia tua dây su nei le bang teng ki sam no lo hallelujah e ding ahun tua dây su amen hallelujah Amen, hallelujah. Amen. Hallelujah. At sakit atau pa, dia dia hunya di Cina. Atau pa yung simto lang ya dia. Hallelujah. Tak sahunte hong tunga lamen na beizongin. Hunte hong tunga lamen na beizongin. Tau Giêsu.
na hong bay lang anh áp song in say cha han na hong bay mà lại đi hong vu tua dây suy xuống xuống đâu này chính là hút bù ngay lâu đi hallelujah amen amen oh amen cầu dây xuống đây cái ya đi à uni hallelujah amen oh xuống hấp dẫn năng bạc tung ba cầu dây xuống cầu dây su cái này mà mình bằng tiếng sáng gió su cái này mà mình bằng đắng thúc đi ông ta lâu tua dây su ông bèo lên à khe bèo cái chi sang đam tên hallelujah amen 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 hey gina hallelujah hey hey so cầu dây su cái ya đi na cầu dây su cái ya đi bằng tiếng sáng Giêsu pasian nei te yang sang am te sayon ta te hiang amen amen tak sa hun de hom tunga la men na be songin cầu Giêsu nei ke ya di hun hi amen ke ya di hun hi bung ba lung long long wa an ta be cầu Giêsu nei amen hey hey hallelujah amen oh hey hallelujah hallelujah amen oh nang matong pa mau te ki sap te nang man hi on hey hallelujah amen oh đâu dây su đây cái ya đâu dây su đây cái ya đi vào đi đâu dây su cái ya đi bằng tên sáng na man tha đâu dây su Giêsu mình bút kian này, Giêsu mình đã hốt kian nào mình hallelujah, mình man pa hallelujah, mình na, hey hallelujah, la na, mình man pa, ngày mama, ban tung an, dan Giêsu mình man pa ma bang tay lung đam sa. Hong suang nào nghe, hong suang nào nghe, Giêsu hi hallelujah, hey hallelujah, amen. Ama lại sắc lại tâm hallelujah, amen. Oh hey hey, amen hallelujah, amen tiếng tiếng cầu bao. Hallelujah,
vang ya pasian God tumpa nom sana tu bi jai su hallelujah Hallelujah, minna, minna, hey, hey, cha, hey, hey, hallelujah. Giêsu min man phan ala in na me, Giêsu min man phan ala in na na
Hey,
Hallelujah.
Oh, hallelujah. Hallelujah. Ibek bia ding tau ni gua ibek pina thakaden tau pa. Tolong dam poi thakina tau pa. Pa toi lai thakina ding tau ni ibek pin mai thai ke pe ding tau lai ni. Lung dam kau lai ni hallelujah. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ông pa tôi nghe siang thâu nang ma ni hallelujah amen. Sang pen pa Giêsu ông pa tôi lai ngi hallelujah tau pa. Nang malam nang tulak pa wang lim pasien na hina te tau te tunga. Hong bosung nai men tulam thu kong ko hi. Hallelujah amen. Giêsu, Tua minin Giêsu hi hallelujah. Hong biau, hong pa toyu, asyang châu ba lên tâu amen. Sang bên pa o. Hong ba tôi cứ thế lo tôi cho tôi ba tôi đi à sáng thơ mang lên đâu sang bên bao hong liền sa nắng qua đắng ôm lâu hi nắng ba qua đắng phong biêu rơi xuống nang bang sang pen tu pi pen le tung am ki to pa lam nang thulak pa wang lem pasian zai so min thana ung zona khe to nang man tang ya tai namin kong lian sang nang ma kong pa to hi to pa nang ma hi na nang om pi na te nang bu su ka to pa lung dam nang man den chia na to pa ka hun nei lai te to pa la sa di aki pan to pa cho person o hun sang di aki pa hi na khem po nang man to pa at thakina to om pi nang so sang lai tan china zai su na mi thu kong ngen lai hi amen. Amen. Hallelujah.
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวปานมีเกมตุงะลุงดัมบอลนบนางตุงสักินะจานนี้อาคิปันินะทุกเกนนาละสักนาฮิตเลท้าขิงะเงียดินะตูนีนะจิดำตักินะบอลพิสุงะฮักษณาเลดานาคานาตัมพิมมาตเลตัวเตคอมคัลปันินะองคนเฮียตัวปาตุงะลุงดัมกมาสาหังตัวปายนะกุมขัดคิดกุมขัดตัวปายนะลุงดัมบอลเตวจังสักินะอาเบซ่าลุงดัมบอลเตสังนะตัวกุมนวมจะลายไอ้มันนี่นะนวมอาสาลูเตไอ้ตุงปนาไอ้กิสัมนาฮิจิองเทสักนวมยังไงฮาเลลูยาลอมเต้นลุงดัมบอลนวมสมาใบนะลามเสียเสียนุยเสียเสียคุณลามเสียเสียพอคัดแต่เขาพอกนายเราส่งผมคัดเฮนะไอ้ส่งนะตัวด้านน่ะเขาพอกเราแต่เป็นไอ้ลำปันกิสัมนาฮิมันนี่นะเดินเชียงนะทักลาหอยตักปันลักอย่างดีอย่างสิเจสุมินโตองฮันชนมาสายิงกิปันนาดิงนะกิปันนาดิงชิเกนี่นะนุงลามินะขังโนเตนะเป็นไอ้ฮิซาตะกาโตลมาขินี่นะปัสเซียนพระกิมมาขินี่นะกิปันนาดิงอ่ะนัดจิวเป็นมาเราหินไหลพาวเสียมันนี่นะตัวเป็นตู้นี้เป็นตู้นี้คิดว่าไหลผัดเดียงที่หมอใครเป็นเอ็นะคิดว่านาดีงินไหลเชียงโทชีจงเป็นไหลดิ้งด้านนี่นะแกยีลุงกุลนาไหลเชียงโทคัดองซิมนี่ไงเลยลูกาเลียนนี่อันนี้เอาซ้อมเลยครับตู้นี้อินเดวิดขบีสุงะโนเตอาดิ้งอินอาหงคนเขียงคริสโตปาองสวกฮีอามานาทีนาดิงอุนอลิมฮิบังฮิดิงฮีปวนโตกิตูนนาวเงขัดกันอันเนกนากวงสุงะอากิเสียลนามุดิงอุฮีอาจีฮีฮิไลเสียงโทสิมนาตุงตอนโตปันทุพังเปียสตาเฮนตูนีนาฮิไลตักมุนะพวกตัวปันสเตดังของปันนีนะองกิจวานีนะลุงดัมบอลกิมนำชีนีนะอินละมาลุงดัมบอลเป็นนักกิจเชียงนะบางกิจยามเฉลี่ยปอคัดขังทักเตนะเทโลดิ้งมันนี่นะลุงดัมบอลนักกิจเชียงนะขัดบางจานกิวากินะตากบางกิพาซีเจนตากของโตกิวมลำปิกกิวมินะกงคักปีเดียนตากกิบอลนี่นะนักเซตตากกิเฮียไปลุงดัมบอลกวนเฮียจีน่ะเลยขวานจินเข้มเปลเชนะกิโลมาอินะปัสยานินะโจกัมปันินะตัวเตสุงปันินะอีไงนาเตฮิตเลปัสยันอีนาเตองข้าสวสักโลวินะตัวเตมาบังนะอีอเมริกากำสุงะปัสยันซาตานาโตปัสเยซูสวะโปยดอนเทดิงนะอีบังนะองจังเซลินะตุกุมซงขังโนเตมาไกนาโตซันวานาเตจงนวมตักินกิโซวินะนี่ขัดคิดนี่ขัดตั้มเตกินะอินบังเป็นอาคิตตะลูพิอะไรเว้อีน่ะนบกิสมามาเสียเตเข้มเปลซงอาเวกาไปกิมเดนหินะตุกุมาฮิบังอาคิเปเคียเลปันลาเข้มเปขังโนเตเลปอลพิมีเข้มเปตัวอลูดามังโกมาสายิงอินะจานิตากาอินเอกอีดอนเข้มเปเซฟเลบอลฮิตเลขังโนเตองไวหอมฮีจิตัวจงองเทสักมาสายิงขังโนเตอินะกิมเลโตเลเบียคินเซฟเตฮิตเลอเวกาองไวหอมินะขังโนเตทุพิดนาฮิปุลปิดตรงปันนะองเกนพาปายิงตัวคิดจังนะตูนีนะฮิไลตั้งมนะองไปสเตดังปันองไปโปคัดอีกเกนqui mấy sắc lại này, ina amma sai na zani na pa phung go te pol zong ki gen khi ni na ahyang tu ni zong khat ve athakina ama kam mal ma zong pan athanga na hai zon tom khat bek gen sak lai di ni ina innkuan ni na happy na tong ding phol le mo khut ben na tom mo ngai ngai ni le mai khat na piak sak di vo lung dam bok athanga na chi khat ai zong in ma teถ้าเปียกนาดานขัดไอ้ทรงนะตอมขัดแบกกำขัดคำนี้ไม่นอนสักบ่มอฮาเลลูยาโอ้ยอิจิบังอาโนเนสวีละปอดพิจัยโตกิมุเทใกล้มันลุงดำมามาเองของลุงกุอุมาบางไงนะที่บ้านนวมมามันลามโรงนวมซาอุจิตัวองมาละมะฮิตะกะของกิเปียงเจาะใบนาดิวเจาะทุ่งเงินนองพอคุณจิตองแกนนวมไงเลยอาเมนลุงดำไม่เลยอาบ้านะนาวคายเตนาวคายเต้นกวนข้าที่ด่านนี่เลยมาหวังเป็นตุ้นทุมพัดเด็กด่านนี่ว่ามาเถอะนี่นะแฮปปี้นาโตอเวกินาองดิ่งไงว่าเลยคุณเป็นนาตมวนี่
ไม่นัดเปียกสักดีว่ามาส่งปอลเปียดิ้งทับเปียกนายส่งนักเกณฑ์นบในดิ้งไอ้มันนี่นะฮาเลลูยาเขาส่งไปที่ลำกิตัวเพยยังกวดมาหัวนะยังกิตัวเพยเจ้านายแล้วนะพอพี่มีเตะต่อที่บังอาดวงดำบ่ตอนความเทเดียงที่ลำมาปัสยานินคนองเพียมันลงดำมาอาเมนลุงดำเมอาบานะเสียมันยังตองฮินาวใครเตเป็นอาเมาสเตดังปนาวไปฮีน่ะนุ่งอินะปอลปีบิลดิ้งฟันของอีกคำเสียมินะอามาเป็นนาได้ขี่เขยนะฮิส่งอินะจานนี้นะนุ่งนี่ปีนี้นะเปียกเละคำเสียมถั่วไปนะตั้มเปียงปัวใครมันนี่นะเต้าปานทุพังเปียกสตาเฮนอีบิลดิ้งฟันส่งตั้มปีคีเบลาเบนุ่งอีกคำเสียมขิดคำเชื่อมีลักคิดตั้มปีคีเบลาพินาฮิตเตงานุนยังแต่ของเป็นน้ำมันคำเชื่อมเปเซลวินาอาสุมโตข้างอาซิมินองพวกเล่าหนิงใช่ไหมเบฮาเลลูยาตุนัสเสียมาอย่างตองส่งอามาคำมัลมาโตคำคัดแบกเกินสักทีนี้ฮาเลลูยาอาเมนลุงดำมาไม่ให้บางเงินะพอพิมิเตตัวเอซงเงินะอินควันกิมเนะปัสยาเนะลุงดำบอลอดอนคอมเทรดดิ้งทุพาองปีไอนะจิดำตะเกนะให้บางกับปีเล็กกับปูเตตัวเอซงเงินะอินควันปีแคมเปอเต็งโตนวมตะเกนะปัสยานีองสวะใจสวงสวะนางดอนคอมสักไอมันนวมมาเองให้บางอีดอนคบนาเป็นนวมก็สมาซงตั้มปีตงซงเอลุงนวมเดวินะปัสยาใจสู้องไปนาดอนคบนาเป็นอิลุงดำดานกิเกนเทโลเลียงเนะเดนาจงอิลามเจียเจียนาเต็งโตปัสยานะตั้มปีตักทั้งอาณาองกวในมันลุงดำมาเองอาเมนตัวเล่าดังอมลายเนี่ยตัวคิดเสียงนะอาบานะเกนนี่นะที่อีปูเตเป็นข้ากอลซิสไรไปอามาเป็นพอกแล้วมาไหมอินะฮิลายะป้าปูโกซดาลปูดาลฮินะอามาเป็นทอตัวงาดิ้งนะอัปปีเตฮินะกองกำปนาวไปฮินะอามาเขียงปนินะอามาอาจุยเป็นฮิเตงะปะเองไอจงอินะนุวงไอ้น่าแฮปปี้นะต้นนาเวกินะองดิ้งไลพอดีโวเลยคุณเป็นนาตัวมวกนี่ลุงดำไม่เลยนะตัวกี่กุลลาตัวเล่าดังอมกี่มาเตแฮปปี้นาต้องดิ้งไลเดียวลุงดำไม่อามินอีกี่เราคักเราแต่เป็นนักเตะเสียมุนละเยี่ยมนากำไลมันอินมอลุงดำไม่แฮปปี้นาโตปัดดาลปูดาลินะเอาไปนาทัวไอซงนาเกนนบตอมคัดอันนี้เลยอ้อมนาปนินะฮีปอลปีเป็นนักตัวชิเดอุลายุลาเชียไอซงนะกัมูดานตัวด้านฮีนะปัสเซียนทุพานนั่งอุเตชิเป็นละเป็นจอยเวนไอไงสุดนะมอฮีนะตอมคัดแบกเกนนบในตัวละกิโลมไซน์นะไม่คัดเวนับเปียกสลายดีบ่แฮปปี้นาโตฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาลุงดำเป้าเมงเก๋เป็นอังเบเซดานจงหิมันหนึ่งนะเขาอุณาภาษาสังงี้รักปนานุเมย์ชุมแล้วก็ร่างขันเชียนอีตาป้า2 เดือนตัวหม้อตัวอหิมันอามันจงโกวิเนี่ยเรียกตัวป้าออเดอร์ก็ไม่หม้ออามาหนูเล่เก๋ป้าอุณาวีนะอามาไงเรื่องสมัยเว้ก็ไม่ละปัวบางเรื่องไปเพยินทีนะ2 เดือนตัวนี้ละป้านั่งอมในเจียงนะองไปเพลงจังก็ว่าเกี่ยองไปเพลงนะบ้านเรื่องต้องขำเป้าไม่ถูแล้วก็รูไหว้นักก็ลงอ่ำรวยเลยกังเงินดิปีต้องเงงอ่ำโลรูไหว้รัวสาลีลิงไม่มีบ้านเรื่องนี่กินขำไกลเลยนี่เรื่องขำไกลเลยที่บางด้านทุกกระล้มอยู่ต้องไปหนวมมาไอ้ร่างไปอยู่เราลุ่มจิบหมอไกลเลยเวลาที่บางด้านนี่นะจุดที่หลายตะกะสาวเรียนตัวนี้จังเก็บบางมากระต้าหนาบรูปีเปียองไปเพียงนะที่ตะกะองไปแค่เปลวมา2 เดือนตัวห้าเนี่ยปัสเซียนมินตรงไปเนี่ยจังปัสเซียนนินทุพางเปียเห็นหลาที่ดำดูดำนางเปียเห็นหลาขั้นเศร้านางเปียเห็นตัวเขตเดชนะเนื้อโดนลำปันส่งแค่ที่ไหวริมบางมาเทโลกาจันตัวอันเนื้อโดนแค่เปลวมาส่งทุพางตาเห็นขั้นเศร้านานนี่ตาเห็น
โอเคเบลกงไปสุนาเป็นดังทรงฮิโรนะอากามชุเปียงไปกันเลยที่เราจะกัตนูอันเหนวเป็นที่นาที่นาดำโลตัวอดัมโลหัวหางเสียวันลำปันเละกัตนูมาขัดทีนะป้านาวละดำโลว่าฮิจิไม่จังทีนะตัวซ้ำนาตัวฮิจังตุงไกเลยอลุงจิมาห้าวนมาเลี้ยนนมาจงไปโลลำเป็นนุ่งลำมิเนบเอ็นละมาเตละกระดวนกูที่ตะกะเตละกะเตนูละง่ายรัวมันละง่ายรัวไอ้มานาตัวเต็งตัวคงไปสุกเลยมันลางเปิ้วมาไกลเลยข้าชมแล้วข้านี่ชมเลยนี่กวนเนี่ยดิ่งแค่ไกลเลยอีกกว่าไปหม้อที่เราต้องเป็นข้าชมแล้วข้านี่ชมเลยนี่กวนอย่างตัวชุกแล้วนี่นะบางอีกจำหม้อที่น่าตัวนับจุดต้นเลี้ยงอ่างใต้ชุกยังไงพระเศียรนี่นะตัวกังเงินเชือกน้ำเลยหลังมาสักุลละแค่ยงไปสุนาตัวบางด้านจังอมกันมาให้ได้องค์พระตั้งบวงกงกีละโลดิเก้าโลมันฮีพระเจ้าต้องกับลุงดเมกลุ่มตำคิดนุงะสุเวเสของฟ้าเขียวเฮียลินะตุนวัชยาคิกเซลลิงขัดเวจ้งไปคิกเซลลิงจีหิมนาเนี่ยให้มันนี่นะตัวปานจีดำนาเลขันสาวนาวเปียสักตาเฮนตุยนะฮิอิบุลิตินใกล้เชียงนะอลัมดังมาขัดนูซานูเตละปอลจีขัดมูเฟงเอากูว่าเตไอเดียเลยนี่เบลหลอกไว้นี่นะอามีอะไรนี่เขียนใครยังกันจีจังนะอายังน้ำมันเทเวนะไอ้ยี่ส่งนะบางทะเลอามาคิดยินนะเข้มโตบันทุพังเปียสักเฮนหลักกวาดตึงยามส่งเทข้างนะจานยาลอมเตจีดาเลยลัชยามคิเบลละพังเอฮาเลลูยานี่นะตัวอามาตึงเข้มปุ๊เจสุมินต้องขุดเป็นนาโตหมวกไงดินี่
Hallelujah. Tàu pan là siam bẹ là bina new generation thế mà chỉ là lâu đi mà thế khăng thắc thế ye lung đam hang ấy ina small list ng ki pan ki kina tu na aba di na poi la te tung pan hun lim chi chi na tu ni pe na mau hun tam pi pe ding i ve chim lo ta ka mau hang ki kho mi mo ki siang a nang ni sa na yam ki chim ho hai chang mo au za za pa tho tu ngai zong ina nu san che ngai zong ina hun apia tàu hi pa ni jisu min to khut bet na to mo ngai ngani le Hallelujah. Lung lao lo zayon ta te Giêsu khasiang thâu này te. Hallelujah. Tua khasiang thâu mi kim tuang tung ta hen. Tua khasiang thâu in mi kim nung hang san sak ye ta hen. Hallelujah. Lung dam ma nge tu ni pen. Hi bangalung nam poi la ding chi pen ko gel na pasien thukim pi lo hi le atang tung lo ding hi a sia te in thukim pi ke le zong atang tung lo ding hi a hi ma se le sia te makai te upate khem pe pol pi mi te khem pe nong thukim pi man lung dam ma maung to bek tham lo ni ha ka sangam te a hi yak denak ka pa pi mo ka pa dal ma pen tuimang a hi na amawin a pen kum khat bang sangka kaum aman zong bang chỉ để hiteng hi khoi zue se khong itun ding zong lam en hello ding hi khong tun itun chang ama zong tun tak chang lungdam ma mai na aman zong atate in ma mai na hi khong bang chỉ hi khong ayom itun ben ngai sun sun le zong lam dang sama ma ding ai ve man in ai hanga ama te thupa hanga ko te hi chang atung thei be khiung chi ama san gen no ming to chang ina ya den azong kimbe iser kin samina ya kasangam te ya kauram te hitale kaulang te ya kauvung te ya kausuan te ong pai the mi mal kim tunga lungdam ma ung in ko pen kam siam lo ka hi manuna nong na the siamun mo again khilam le zong no mai sakun la in ung pai lo te tunga zong lungdam ma ung in thole ama sain hi chi banga lungnam bol la ding chi ka gel na upen a hang pen tuzok kalthum hello khathum lai pole tammo hi tanga da sta kalam na ngomina tola ta ka pen kalung sima pen Giêsu suak ke le pen eite hi chi banga hi suwe se zong tung the lo dinga ai ke le bang chiria is pe bol na pe ma bang dau pai the lo ding chi dam the lo ding chi ka ngai su kalung sim suma bang chiria lung na bolak di pen om chi ta ka ngom na to le ken zong ngai sun thu ngen ngen ni na ya kalom nu khia zong gen ngam lo na aya nga thu ngen ngen ni na bang hang chi le gen leng pen ong thu kim pi lo ding lao kai chang thu ngen pot thu ngen pot in to chang aman ka gen ale aman zong thu kim pe ma in khua zong la ding ka chiu hi na kholama pen amau bang chira ale chia chimai ni ale chia na ki nei da nei changa tua ko la thelo chini ayanga lungnam bol na don thei ve ve chiram tak kan kwan kim wal na don thei ve man lungnam ma ung in pakit tak chang ina lungnam bol ila khanga ko khat ten bang chiria gan khong go ke si ai ke le gan pi si san khong luang sak ke si we ung chi khong dam khat he ding bo ai hang ina ko to dan lam helo na bang chiria pasianin ei teng i na lian loma mai manina i khat pe to bang chiria ama min na hinak le alung kim lel ding hi chi ngai sun kai manana tun bang chiria gan go lo ina atang jang the chileng bang cha ka khial tammo in atang jang the to a hi mai win na nong na the siamun in
i ball hangin asem a ball ding om ke le zong apiang the hi loina ai hangina hia ball pi te ma inung pan pi na akwa ma pe win zip ung pai pi hia pasuan sia suan hitale hia akwa ma pe tunga lungnam ma ung to chang hi poi hi ball ding ka chi u ka gel taku changin sangkam ulen hau tampi tak ten zong thukim pi na ang lungnam pi ma mai na ko tuang sinung chi na ai hangina hi bang chiria itate khong tangwala high school khong man ai kele in poi chi khong level ông xin leo chim zong a hoi mai ai hangina hi pen ko lungdam na ai mani na hi pen ko ma ko ane ka hi lo hangina abeza za ko sinua mung chi gen hiung to te kem pe ung chi kem pe tunga zong lungdam ma ung in to ki tak chang ina bang chiria abeza kum ni dang nung kum lam pe hitale kum sol lam pe hitale hi jesung swa lungnam poi pen kham hello bang chiria kum thaka bang chiria ngei na hoi lo te ai kele kham thei gui thei zat na te hitale ilung sim hoi lo teng khem pe kisian swa ding bang chiria pasel lam ki pe ding chi ka gel na le ka thunget ton tung na hin ai hanga kum thum pai lai pe ka to banga ka nget hin ai hanga bang chiria khasian tholon na chini hiam nga thei lo ina ai hanga na nung tu zo khathum nai pole tammo pasian khasiang thon na lamdang taka katunga nang sapjang na lungdam loma ma kai man na kum dang kum lui kem pe usang na tu kum pen ko wading na tu pa ka nga kum hingya hi chi ami kim tung le po pi te tuang thei sak no bing tua jesu amin thang ton tung ta he in de jang hoi manu zong again no pam le na kiking hen la lai sang tho sim na khan nei ma sapat pat ningai hilai siang tho pen kamu ina kalung bang chedia kalung khong himo sak liang hi inang sim ning rom alian som le thum aneu som le khat na sung sim ning tuhun pen bang hun hi ta ai am chin thei ta na hi manun tua bangin nagam tat dingu a hi tu in no te in huwa phokin na khan lo dingu hun hi ta hi bang hang hiam chile jesu christ iu chi lai hun sang in tu in pasian in leitung hak san na pan in eiteung hot khiat ding hun hong nai zo hi hallelujah ilai siang tho tung ton na bang chidia ai mi hing te ben ilua sung mo na aram pan ai lua sung mo na inu lei pa inu sung pan ai pian khak chila ki pan da ite pen mo nei hi na mo nei pi ma bang chidia inu te na biakin ya siam pi te mai yang ngap thei tan dong pen mo nei ki hi na to khit chang na to i mo na ilu su mo na mai thei na ding na siam pi te mai yang apina to khit chang na i mo na pasian mai sak na to khit chang na bang chiria khwa thei na lo khwa phok thei na lo i chang na to khwai phok thei khita chang na bang chiria khwa phok thei sia le pha khen thei kin ta ai hi manina to i khen thei khitak chang na i mo na bang chiria mai la ba ding i mo na i mai thei na ding na bang chiria kitui phum tuile kha to swaking na jesu min to kitui phum na de ina hi thu ka ngai su tak chang na ni dang iswa chil lai sang na tun isi hundai tek takina tun kum thak bang don ti hi tai na isi hunding nai tek takina kalung sip sunga pen kum te jong bei dek gong bei kon hita leitung hun abe ke phial jong ei hun abe dek dak hita bang hanga jesu the lawa bang hanga jesu phok the lawi hiam chi kalung sip sunga lai sang do kamu tak chang na kilo ma mai manina hilai sang tho tung ton mi kim tunga khasiang thon nang sem ya ta hen bang hang hiam chi le khat ve chang na ei tu mi te pen
ทุ่มหิงไอ้กิเลสของบางทีเราปัสยันมินพัฒนาลามลามิงปัสยันมินพัฒนาลาของสาสาอิงไอ้หางนักการกวนสุงะฮักสันนาดำเลวนาจงขลนาองตุงเดนฮิจิเอ็นเป็นเจสุโมสักเดนกังไงสุดตักเจงนาไอเป็นอีกิตุยพุ่มอีกิตุยกังไงสุดนาเป็นอีกิตุยพุ่มนาเป็นอีหมอตังเขียนเป็นอีหมายสักนาเล่เสียมพิเตนาพุยซ้ำขังลุยเต้นพุยซ้ำจีลิมลิมกิจยามจีลิมลิมเป็นอะไรเลวต่างตุงใช่ไหมนี่อีกิจยามนาเป็นปาร์สัตินาฮิเลงเป็นบางทีเนี่ยอินุนต่างนั้นเลงอาเบโลจ่าเซนไอเกลเปียงสวลจีดานของอัมเดย์ฮีน่าไอฮังอันไอฮีเจสุมินตัวกิตุยพุ่มนาไอเกลเจสุมินตัวสวากิกนาเตเป็นฮิจิงไงสุดตักจังนะอากิจยามให้เราโมเลยฮีโมอิโมนาคิมาสักนาดิ่งอากิจยามให้เราวิหามสิกังไงสุดตักจังนะกลูสิมาเป็นฮีเป็นถูกลุ่นมาไม่นะไอฮังอินะตัวอากิจยามฮังอินะเกโมนาบอลกิกเซนนะก็แค่นับการตันปักขายนะตัวไอ้กิจยามกิตุยพุ่มตักจังนะนาสัตนาของทัวกินะเอ็นเป็นเจสุโมสักไอ้เกล้บางหางเขาตัวไอ้ตัวปัสยันพัดนับปีงี้นะบางหางกระจิวดำเทเรายามอิจินาของจินไงสุดเรื่องเป็นอามันองค์ศิสักนบแล้วส่งอาศิจิเอาเทหินาปีนะไอ้กิจยามนะเอ็นเป็นไอ้กิจยามno ngai sun dabel the keng kei ngai sun na pe akichiam dan in ki ngai sun pialing bang ha yam chile e pen i mo na ki ma sak na ding ki tui to ki suap siang na to ki chiang na kham thei gui thei zang ki ve na to pen na sat na tun tak chiang na en pen to akichiam na phok lo na jesu khong pe mo sak thei hiang aman e te ong in ma ina e te i mo na pi ma to imo bangsa takin mo ta ma ta le hang ama rong it ve ahi manin na tua bangsa takin mo in hi ta le ama lam ki hei ki ka ama ayu ba ama isa nak le pen ama ikisi kununa ong mai sakhi chi tuang gen nom hing wakit tak jang na dinak lai sang thosim tak dan takina ipian dak chi lai sang ai kele iswa chi lai sang na leitung hun be ding ta le isi hunding zong na ito sem ina en pen sian na khong ibol ai kele kham thei gui thei izat na khong pen khel thei tuan lo na gen te nan khat ni dang khat te bang pen pasian om lo hi a chi zong om ka pai na khong a gen zong om in nu hing om ina yang pasian pen om kele pen ei te hi chiang itun na ding thu ma mam lo hi ina to ki tak chen ka ken kam gen dan siam lo kai man dang gen su gop ning ina kai to dan na siam sakula dan ilam dai tak ina kalung sim sunga bang om hiam chile hi suesia tan tun the na pen nang pil na nang siam da sa zen na hiam chi khat kalung sim ma mo hi suesia tun the na ding na leng zong mi pil tam pi tak mi siam tam pi tak atun no mama hang tung the lo hi visa tam ve pp siau na tung the tuan lo hi ayang na ei mang pau khat zong kam khat zong the lo na ma khota pek panina pai na hi cha tun the na pen ei pil na ei siam na le pen tung the dek lo hi ding hi hang to ma bangina van tung ka mi tun the na ding zong bang hang yam chile mi bang chidia to pa jesu ong swa ding in zong bang chidia mesaya kam sang ong swa ma mesaya kam sang pa gen kholna kum sa sagi lai pekina abang chidia ong swak ding hi chi gen ina tua ong swak tak chang na mi pil thum te na leng zong tua kum pasien tak bing swak ding pen herod ina swak ding hi chi amau zong umina tua herod ina paina Herod kyang ado du chang na thelo na Herod in bang chiriam chile tua pasian tak pi pasian pen suak ding chi a thei chang na ban zong bang chiria kanina bang chiria nau ka gen dan nong na thei siam sakula nong na kai siam sakula bang ama ina suak loi manina nau pang tampi tak bang chiria nau ngek tampi tak bang tha lo liang hi ka gen nop na pen tua pasian tak ping suak ding hi chin ngai zul leng pen
na Herod in the suak ding in kiloma mai ve ayang hima to sele kengai sun na pen to Herod in the suak le pen e bang ami e bang ma abang chidia nelalam neilo pilna siam na anelo eite in to Herod kumpin inang suak le pen eite ading in pen mang chidia ama to ikimu the na ding chimai ni lampiom lo kengai sun na lampiom lo ding hi to aniam pen bong buksunga ngsuak tak chena ama ade na pen bang chidia ade na pen keng asun na pen bang ma thelo mi pil mi hai mi siam lo mi hai mi zong te akini am khian mama te na le a ding zong aba pen ong suak nia thi chi ke sunga lu rai man na tu jesu min ka phathi hallelujah in hichi banga hun hoi inga the pen lungnam ma mang popi mi kim tunga lungnam bol tu pa ong tungia ta hen again no tampiom hima ta sele ya hoi manun song again no ane leng pai to hel la dokit tak chang again no ya padalang nan la na again no ong pai kau vung te zong hia kau udam te ai zong hia uson te zong again no kam khat kam din nei vole nong pai di wa am kia le hoi man hung ka to le ya hoi mang pi le pu gen nop nane le ya kam khat kam ni am le gen di wa hoi mang hung ka kom kebel ding suang ning den chang patung tola dong khat wat leo di nung e Hallelujah. Vek pin Jesu min to. Happy Christmas ang chima sangi. Happy Christmas. Nuam salel hang mo to. Po khatte bang nuam salwa kisa koi ato khong koi sak dakin. Kan tu ni vai lai pan kong kha hina. Hai le ya au tuang hoi mang te innkuan ne na lungnam bol alak pen lungnam bol lat hei dinga lom na pasien swa no swa na onga pen nak pi takin ko innkuan jong lungnam pi hi ung chi ong pulak khia ing alak ni jong thei lo in pulpit tung bang ki zak sakte o hi vat mo chin ke bang lom ma thukim pi ma ing bang hang yam chi le thu inget pen innkuan kimin itui ta to van kam tung ding chi pe an tan thungen na thuking en den hi na pol pi te thungen na lo chin na imu na hi chi tua pol pi te tunga zong i thungen na lo chin na hangina thungen na to ma pang khem pe to pan i pol pi ading thu pha hi sakta henว่าเชียงเงินต้มขัดไปลุงดำนาลักตกิลุงดำโบลักตกิใส่บ้านต้มขัดจะตุนินจะอุดาลจินเดนังดิ่งหอยมังปาเตอุนาวะอธุมนาปัสสาลันดีนาฮีนาเดนามาเกนมาบังเงินะหอยมังปูเป็นปูดำข้อท้องฮีนาหอยมังป้าป่วยนั่นอยู่ที่เราสักดึกตะระจ้าอย่าหอยมังป้าปูเป็นผู้ดำข้อท้องฮีนะอามันเดนาอุดาลเกนมาบังเงนะตานุ่มอดัมปิตปัสสัลสักิเลนุเมย์ทุมฮีนเอาเป็นนุเมย์ฮีนะตัวคิดที่เอาสมนีนาเป็นอุนังจะทางฮีอากียาดิ้งนะการลักสังกรรมเตตกิเตงไอมันนะอูนังจะทางอาชีหิปะหิงตัวคิดจะสมมาจะอูดาลหินะอูโกสดาลหินะการลักสังกรรมตูอูดิมกัจิกอูดิมตกิเตงหินะกียาดิ้งกอูมาหิ
อีเทดีนะตุนิงกิคมเจ้าฮิเล่ยานิงมวนตวงหนูเมื่อมวนตวงนูอันนี้แต่ตักฮีนะอามินจงอามาอัตมันตับหลายไปมั้งแต่เอ็นะดิมสันนี่ฮีนะอุดิมกัจิตัวฮีนะเกียดีนะกสังกัมอามาอุนาวลักะนี่เตเกลกสังกัมโตกิเตไงมันินอุทังกัจิอาอุเป็นอุนังจะทังกัจิอาอามันดำลงนาตรงนุสบายนะกาลกับเป็นเซนฮีนะอายังตุนินยาอุดาลและอุดิมจังหงไปโซโลหางนะอามาหอยมังปูเตตางโตปานองปัวขิเลียงหินเตจิกาลุงดำปีนานัสมาไม่นักปีตักลุงดำไม่ใช่นะว่านักปีตักกาลุงดำฮีอุดิมไปโซโลหางอุดาลกิองปาวันเทนะหอยมังปูเตดาลข้ายเอามีนะปูลังคันเซียนฮีนะหอยมังเอียปูหม้อลังคันเซียนฮีนะเซียนหอยมังฮีนะตัวไอ้มันเนี่ยนะตัวนี้นะอามาอุกิเฮลเทเป็นหางตันหวยสายโตปานจังทุกิมปีหินเตอาปาเตงกิเฮลเทที่เป็นอาลัมดังมาขัดฮีจิตัวเกียดิงนะกาอูมาฮีจิตัวจังนะจะอุดาลีตาเตนอินกสังกัมเตกกตูเตมะเตนปีนขัดเป็นตุนมาเลเซียมินะขัดเป็นเตดิมาเมื่อเปล่าเตดิมาไม่ได้อมินใส่ตรงไหนนะตรงอิน Facebook ก็ตรงกิทุซาเซลีนะจีบังดานีนะอมีก็เกณฑ์นมนะยะปะท้องดำขันท้องเตอินกวนสูนอาตาเตสูงเละดำข้อท้องมาดำขันท้องจ้าเละกูสูงเป็นกี่เห็นที่วิทโลอากิมัดดีอาโตปานองเกลหินเตจีกังไอสุนาตุนจะตัวงินะสันจิงต้องกิเตนเจียงอินซงกูละกอมโลละเห็นโลฮิจิโกยเล่ๆมั้งอินกัตนูเตโกฮิจิโกยอินะกัวมาตัวจงเห็นซอมเสเกยุงเอละกอมซอมเสเกยุงเอจีดานให้นังองกิเตนเทียเจียงอินะซงทุพาปีไอนะตัวปานโลจิงสักเห็นทุพางเปียเห็นจีเห็นนะตัวบางอ่างอมตัวตักเจียงอินะจะประดำข้อท้องโตเตส่วนหากส่งเละกูส่งเป็นกิกอมมินะก็ให้มันอินนักปีตักกระทุงเอ็นนาฮีนักปีตักกะโลจินดิหูกระทุพเพียงนาฮีนะปัสยันทุมมาซงอาหารนาดิงนะถูกกังเงินสักุฮีจีตัวของแกนิ่งอินขังทุสุดขีโลหางนะก็กินนายเจียวก็กิเข็นเทโลเจียวตัวซงอเกนรวมก็ฮีตัวเจียงนะตัวลายนะกูขัวซงกินแหวงลายมั่วกูตัวลายนะจะหอยบางปูเตอุนาวเต็งอาคันเขียนนะปะทองดำข้อทองเตอินเละเกยคันเขียนนะกาปาเตอินสิเพียงนี่มั่วกูอินเป็นกินไหนมาใหม่นะแหวงขรักอมเดินวัวตัวลายซงเสียนนะนมนายซงนี่นะข้อสุงอาจิเลงข้อตาละไม่เทียดีงะบอลลุงคงกิเดมินะเวงกิเห็นนี่นะอามาอุนาวตามไม่เจียงอย่าหอยมังปูเตอุนาวโม่อย่าอุดาวเตอุนาวตามไม่เจียงบอลลุงอเวกาสุยเทียขินินกูขลายเป็นอามาอุนาวห่างบอลลุงสุยนะขัดนางะเด่นใครเววะตัวน่ะลัลมะใครเววะกูขสุงอาโม่กูแวงเป็นแวงดังเตจงเองมะมาองเองมะใหม่โอบุญอ๋องโลปีคงองเงินตันเป็นหัวมโลโกอนอลทั้งตัวโกอินสางแหวงจีของเวลขลุยล้ำกิจินอลุยเนมนาบแล้วมาเอาพี่นะขอนอเลยนะกลัวมาอุดละอุดหาล้ำพินเขาปีล้ำจีแดงละสางทุกกิกำไรจะมีกี่ตะแวงให้นะจะประมาณได้มางแต่ทางได้ขายตะแวงล้ำว่าอินกวลแล้วมาใหม่นะเขาลายไปเพลมีอาไม้บางหุ่มเลี้ยงอังไปหิมอกเห็นนะตัวไอ้เชียงกูเขาลายเป็นอาลัลมะกระสวหนาวเป็นอามาหนาวจงหางฮีจิตัวแต่งเกณฑ์ของแกนี่ไงกะลงดำเอปัสยันทัวหาดดิ้งมะทุปีเป็นปัสยันนักกิเปเปอุเลงอัลเลทุพาเป็นโตปาน
นูจุยสักคำตั้งให้จีตัวไงสุนนาฮีแต่ตัวนี้ลุงดำบอลลากซงลากพิทักลุงดำปีหิวงเสียนนาลำอาลาฮิเปลมาเลอีข้าเสมาดิ้งฮีนะแต่ลุงดำบอลลากซงลุงดำปีนาเกินตัวเต็งผู้ลากเองเกณฑ์ขลัมเละนัดเชียมเตอุนลาเกณฑ์ขลัมเชียมเตเลลุนลาอย่างหอยเตตัวปานทุพังเปียกสักตาแหนไม่มาน้องดิ้งตาเลยก็แต่งกี้นาขัดพดน้องเอ๋น้องนาฬิกาไม่พอมาเดินของเชียงอินตุนเชียงน้องสำเล่าชีขององเทเชียงฮาเลลูยาฮิบังอาหุนพาองเปียอิเบกพัสยันตุงะลุงดามุตัวคิดจังอินาเดน่าหอยมังปานส่งแบบองแกนคินนะตุนีลุงดำถูลุงดำคริสต์มาสมั่วกระลักเทนดิงูเฮียปอลพิเตส่งบอร์ดเตส่งมีมาลแคมเปียนงทุกิมปีมานุนะตัวส่งลุงดำมุงตัวคิดจังอินากูฮิตุงะมั่วกิขอมฮิเทียนในกำเทนดิงูนะสิ่งสังกิปานไอส่งอินาตุลายตะกะอินนวยะบ่อยเตมั่วตัวเตตุงะส่งลุงดำตะกินลุงดำมุงจีมั่วองเกมพาลายุงเดน่าส่งเวลเกยหัวกะตะมุนกะตะกะไปเขียดกาลินะเฮียกะแตกเตตางินะเฮียเดน่าเขียนสามาบางนมอปะดาลงอมเทมันนะลุงดำมาวงมอจังสังกัมเตส่งให้เทตังนงเขียลมันน่าส่งลุงดำคริสต์มาสเป็นเดน่าอุตวังนี่ส่งเบลเกนนี่อามันเวลหลังน่ะห้างส่งเกนเฮียมเกนเวลแล้วเฮียมส่งเกนกังไงห้างซาลเวมว่ามาลุงดำนาตัวพี่ปากเกมาลุงดำนาตัวหินแต่เกนเวลเกไอตัวมาว่าฮิบังคริสต์มาสกหลังน่าห้างเป็นเกมาพอน่าจะหมายนี่มาก็ส่งบางลูกตั้งแต่ไว้ใกล้จังว่ากิกุมเมลวินว่าอินาหอยมังป่าเป็นอิเทสาตังวานไล่ส่งอิเทสาวิเวียมว่าบางด่านเฮียมจีอากิเซมด่านนางอนะอาเทยเนี่ยก็ต้องอาเทยอมดีเบลจินตัวเป็นอามาเป็นตังวานไล่ส่งบางจีจูเลสาส่งเนเวเวมั่วกิแตนกิจังเงินส่งอามันนั่นเนซิมเทยเซลเนซิมเทยเซลนี่นะก็เบลกิจามุยน่าเละจามุยเละจิตตะกอมินะนั่งจูนดอนเละจินนาตาเตนองมูดิงินะนาตาเตอพยังดิ่งดันนาอุดเกลมั่วนั่งส่งจูเละจูของดอนนั้นเกนจิเทยเซลินตัวคิดจังอามันส่งไงสุนเซลหินแต่ขัดไปเวจังบางทีเดียกิมหลวดจังกระดอนดิองจีเซลเกันส่งบางทีเดียขามเซลอินไอยังอะไรบางทีเดียอามาอีขุดปันอตอยดิ่งมาแต่ขุดปันอตอยดิ่งแค่ตัวไปดิ่งเป็นตุงอมฮิโลไอจังบางกี่ขามเทโลมั้งอามันตัวเป็นปัสยานินะตุกุมจังเดียกจากินะก็วาดิ่งนะตุกุมดิ่งนะกัทุพังกุมุอามาจิหอยมังปัจจินันมากัทุพังกุมุมาอินัยปัสยานินะอีกกิเตงวากิปันกุตุนก็กิเตงจอกุมงาพัตายนะกิเตงกิปันกิเตงวากิปันกุมเบจังเอไลอันนะสุงาส่งมอกาเดนูหินะอามันส่งเบลอาตัมเบลเทลงกันเบลอาสักเดนินะจูเลสายส่งนะอภิยันชักนาดิ่งมาอภิยันชักนาดิ่งจีนะอาเดนินะจังทุ่งเอ็ดของอีไปเทหุ่นจังไอส่งนะเสียเตยส่งนะอุปเตยส่งทุ่งเอ็ดสักองไปจังนะส่งอภิยันชักนาดิ่งจูเลสาโตกิเปลนาดิ่งจีนะตัวเป็นกูไปกิทุ่งเอ็ดนาฮิโรนะปอลไปมีอันเอลเลียมเป็นปันินนงทุ่งเอ็ดปีนาตัวตุนีอากาศเตนองมุสกายมันโตปาตรงลุงดามงเอ็นตัวคิดจังนะก็แค่ดิ่งส่งไปกวนตันดิ่งจังอันเอลเลียมเป็นปันมั่วกว่ามาจากที่น่ะอันเนโลนะน้องจะสันโลดิ่งมั่วตัวส่งองเงินส่วนไลน์ตัวนี้ยังไปเทโลอมเลยส่งอินความปีเตอมเลยส่งอันปวกดิ่งมั่วอันปวกดิ่งน่ะฝ่ายหอมนี่ลายซิบล็อกส่งอากิเลหิน่ะตัวองไปเทโลเต้นส่งมั่วอันหาเราตักินฮะอันเตส่งน่ะต่อยอุ่นจิมั่วองเทสักอุ่นจิมั่วตัวส่งเงินส่วนไลน์ลุงดำเป้าไม้ที่บางกระปอยหลังหน้าว่าอันเนี้ย
อเลียนนุ่งเขียวมันน่ะลุงดำมาองอินาตุน่ะขัดองกับปีเล็กกับผู้ซองก็อีปล่อยหลังน่ะอมเทยมันน่ะอามาซองagainปะมาเลยมั้งตอมจิลีองบางจิเดียหัวน้ององโตสอนไล่นึงไงอยากกับปุงไปจริงเลยคือเป็นนาต้องวอกสักก็เลยแกหุ่นเป็นอมันตาทีนี้มาเลยดำไม่ได้ตัวป้ามินทนังอาตาเฮนตัวนี้กามากป่าลาฮีนะกตุปาลาฮีนะผู้เชี่ยวลังขันเชนอำเละอากาศเมียนกระจางนบตะเคียนนะมันล่างเป้ามันมั่วกิโลเมตรจัดตินะกับผู้เตลัยกับมากลัยนะลุงดำมาไม่ถึงตัวนี้ประชาชนเพียงทักหินแต่กติเลยจนทุกคนยังเพียงทักปาร์เลเมนต์ตัวปานมินทนางาตาเฮนลุงดำมาไม่ไงฮีดังกาตำบีต้องเกลี่ยโจโลหินมหิเปลี่ยนทั้งนาเป็นเลยตุ้งสมแคมเป็นอย่างเลยโจโลเฮานาแคมเป็นอย่างเลยโจโลมีเอาแต่บางทีนะเลยโจเฮเลเบลจังกงอ่ะมีหามาเตตาเตอเคลบุกตำเปียวแม่หม้ออาปาเต้นหิลโจโลฮิเวนพวกไอ้เบียงสักตัวแล้วเว้ยดังกาตะกิเลโจโลฮิจีกุมนาทูเป็นไปมังปาหนองชันทั้งมันินอาทักอินโตปาตะหลุงน้ำกว้างฮิมาเสของกลุ่มทักของอะไรที่มีฮักสมามาเฮเตียงเงี้ยแรงหม้อเกี่ยบังกลากจะลังกันกันจีต้องช่วยหน่วยไงแล้วกลุงเสมาอำนาจแล้วผู้หลากินหลายเลยเกี่ยด้านเป็นกับเปลี่ยนทั้งตัวบางมาก็จะยังกับปาเตต้องกินนี่ที่บ้านเรากินก็จะยังเจ้างายยันกิจยังเกี่ยด้านตัวด้านนี้นู้นจีน่าจะยังอินควันช่วยหน่วยอำไงยะเลยเปลี่ยนทั้งต้องกินช่วยหน่วยไงแล้วไอ้ย่อเปลี่ยนทักยังลุงเสมงกินเรากินตัวเยซูจะกินมุลีเนี่ยอีจีนี่ยังตัวบางมายังไม่แต่ยังภาษาเนี่ยจะยังนั่นคนพี่แต่ดงเสนี่ว่านั่นนู้นป้าต้องลองหาเยอะให้เราเนี่ยว่าเปลี่ยนทักของตัวด้านมาเย่ตัวบ้านมีท่านาต่างๆตัวมันเนี่ยนะตัวนี้กับปุราจงเคลเทอารมณ์หนูจงไปเทเลปีจงไปเทเลหินามาจงขวาลิ้นจงเกยจงเชยองยี่เลยขวาจงก็สั่งคำไปจังไงองไปเตะเห็นจีน่ะตัวนี้เป็นกูกระตูเต้นอย่างหลายจังนั่งเป็นยิงกุมจังลักกี่กันหลายจะจังไปหนึ่งกันที่นะขวาเขียงอ่ะตัวนี้ไปเทเลขวาเขียงอ่ะมั่วก็ไปเด็กกิโลมาแม่เกี่ยไปแล้วอาป้าต่างทุ่งเงินดีไกลไปขวาละมาขวาละบางเป็นก็เงินเทไปมั่วอามันองไปเยอะเจียงอ่ะป้าต่างทุ่งเงินยัง300จะกี่ว่าไปแล้วแกตัวป้ามินทนาต่างๆแต่ด้านไอ้กิจด้านอันนี้จอมตัวมันเนี่ยตัวน่ะลุงดำเปรี้ยวมาเองที่บางเปลี่ยนทางหนังมูทักเป็นทุกปีสามามาเองเกี่ยบังกระทงเงินนายน่ะกระตูเตะกระตาเตงเปียงทักดีงตัวปลาสวนนวมสะดีงเบียกินนวมสะดีงเปียงทักแรงเบียกินของนวมกิใส่อีเปียนทักเราจังเบียกินน้องกิมุดามาเฮตัวเฮน่ะขาลาของอาซาซาของตุมองเตสอดกิสัตย์มาแม่หม้อเปียงทักเกลแรงตัวน่ะอามาเปลี่ยนเปลี่ยนออริจินัลปัญหาจนอตุยองเล็ดตัวหนุ่มพูดตัวน่ะตัวป่าตะกิมวยมันตัวบ้านมินทนาต่างๆตัวน่ะหลาขัดกระเดขัดอีเวียกปิ่นดิ้งนี่น่ะอย่าลายป้าต้องให้อันละมังลายน่ะไอ้ลาจงมินตัวสัจจะนี่น่ะแกหุ่นตัวจ้าตอบนี่แหละฮะเวลามังจะเป็นยังไงสักHigh upon a mountain, from where he ascended, an angel of the Lord declared that it would be. He said, don't you stand there grieving for the one that you see leaving in like manners coming back for you and me. And I believe he's coming back like he said.
I wonder how many of you believe like we believe that the coming of the Lord could be any day. Amen. I believe the time is nearing. We'll soon see His appearing. This could be the hour. Oh, this could be the day when the saints from every nation will lose their gravitation in the middle of the air, be caught away. And I believe He's coming back like He said. I believe that a trumpet's gonna sound so loud one day to wake the dead. In the twinkling of an eye, He'll split the eastern sky, and I believe He's coming back like He said. And I believe He's coming back like He said. I believe that a trumpet's gonna sound so loud one day to wake the dead. In the twinkling of an eye, He'll split the eastern sky, and I believe He's coming back like He said. In the twinkling of an eye, He'll split the eastern sky, and I believe He's coming back like He said. ตัวบ้านมินทานาดังตานรับปอดเลียงเคียนหังเอ Amen ya. Ya kepada tanu I pasal hima. Kau tegel pen kadu sulang pen tu ni kiko man zong belau dia kahim man ina aman. Mungkin zong belau Malaysia mulai pen. Haleluya. Haleluya. Hunhui man phang asak ibek pisen min than nga ta hen. Nên ding di kachi ma hi ve na man ong sap dan ki chian lo ma. Ya pi san cha sam dan mo le ko cha ka ngai su lai ta ka be ya cha mong ding man lo. In na yang na cha me ten hunum za ja che chang ding ki khing ba hang em che ke jong alung dam pi lo lai pe ma lo mo. Lung dam na kam phat kam ni bek gen no ming cha pai ka hiya. A ong ding hing ngo. In am sa na ni ba nga lung dam poi le di chi pen mo. ข้อหลามของป้าสายแล้วมาเมลเราเดะมาหางเอ็มจีแหละตัวงี้นุ่นทางนะเด้งปีศาจจริงตรงเงี้ยขึ้นมาอีเทยสายมาเลเซียเจียงข้อกี่เข็นที่แรงเบลกิ้มโจเราดิอินที่บางนะประเสียนะเป็นอเบซันบางอย่างตันเสียตะเลียงประเสียปมเนี่ยกี่ปันประเสียห้อยลำมังมุสักตัวอีทำพันในฮาเลลูยาอินตัวเป็นตัวเดี๋ยวเกณฑ์แต่กระหัวว่าสังกันเนี่ยประดาลกระสุงแต่น้ำมากินนั่นเราลายโจเกณฑ์นุ่มลายใช่ไหมอินวักกันจะเลยวักเตะอินน่ะองตุนจังก็ไปนี่อาจจะเลยวักเสก็เฮียจะมาสายดังป้านะวักเสก็เฮียจีน่ะยามันล่ะวักองเจ็บมุงี้ไงวักเสก็จีมาจีมาองนี่ก็ตายเท่าอินโจเกนเลยกินนั่นเราไหลน่ะที่บางเปอร์เซ็นต์ทูองมุจังนะที่บางป่วยของรักมั่วลุงดำปีมาอิงป่วยแล้วจีเป็นลุงซิมตักปีต้อยเกล็บแบกขัดแบกนี่ไปขัดใบเฮ็ดโลมอกีดมาหีหำซากิซาอายาป่วยรักที่จ้าน่าไปแค่ตัวเบยงน่าตัวเป็ดอีลุงกุลน่าอมมันที่น่าตัวทุปีสายมออินโตปาเยซูเป็นมีแต่น่ะบงบุกสุงสวกินบงอันเนี้ยน่ากวงสวกิเสียลจีปอลขัดน่าเบกินเหนียมเขียดน่าลิมลักน่าฮิจีน่ะอันใกล้ไงสุดน้ำหมอกก็เป็นโตปาเยซูเป็นสวัสดีนะมอจินจงเล่าของฮิเล่บองบุกสุงองจวนไปเลยแบบกินเนียมเข็นนาจีเทนะยาจินจงมูลุจังบองบุกองให้จำมาตัวองหนาวมันสวขีน่ะตุนนั้นตัวไปเยซูเป็นยาปูตวงเต้นกวนนี่มาหนุนตากนาสุงลุงซิมสุงอันนี้สาสุงสวกสักให้มันตัวตัวไปเยซูสวลุงดำนาไปมาหนุนกวนสุงอมเปลโมดิ่งที่จะกลับเม็ดนาเละกับลุงดำปีนาฮี
อินมีปีหมายอะดึงไงลูกพูดไปรู้สางล้วนน่วมเกยพูดไปสางล้วนน่วมเกยหน่วยลำจงเหลียงเลียงใต้นายลุงดำปีนางผู้หลากยังมากระลุงดำ ลุงดำมาไหมลุงดำปีนางเกณฑ์อย่าปีปูเตะเข้มปูเตะตรงนั้นส่งลุงดำมาไหมอินเดน่าเทมขัดปะตุงไปตัวกาโลเดน่าอย่ามีสุกตุ้มเตะส่งกาตัวกาว่าโมเฮปินาโตฮิจูเฮยเราหน้าเป็นเอ็นสินคินีจังน้องส่งเบลเทมานุจินะจูอีคำจังเป็นบางทีเรียกกิเลสสักอีเราหน้าปีกิเลสสักก็ไม่เป็นมั้งกิเลสสักนาลุงซิมเบกเละมีแต่หน่วยกิอมน้อมลิมเราเว้อายางฮีข้าเสียงเท่านี้ตักเชียงเป็นตัวกิเลสสักนาเข้มเปียวบางทีเรียองศาเนมใช่ไหมนี่ก็เห็นนับนาเป็นปัสยันนับนาเลสาตันนับนาเป็นบางทีเรียกี่บางเป็นเรากี่เกลกี่เหรียญก็จีนับนามั้งตัวฮีนะที่ของไอ้ลามตักเชียงนะที่จริงไงสุดแรงเป็นลามจีของเป็นใบเฮลโลเวมบอกเก็บบางนี่ดังนี่นะลามดีของเป็นฮักษาสมะใหม่นะไอ้หางไอ้ลามพุทธเชียงเป็นข้าเชียงโทเนี่ยเราเรียกเป็นใบเวลโลฮีอินข้าเชียงโทในตักเชียงนะลามที่ลามนบดัลนาลุงซิมของไอ้เกลัยแค่ของเสดัลจีของฮีนะตัวคิดจะอามายไปเราเกี่ยมเทเราไปพ้นแรงละนวมฮิโตโตนะนวมมาเฮียสินะเราเต้นทรงองสินุนจุคำสร้างนะข้าเชียงโทคำแรงนวมโซฮีนี่เกี่ยมตัวตรงนี้ตาเห็นชิว่าแต่งเกียนหิงอินปะตุงเกียนเลย ฮาเลลูยาตัวนี้ก็เราได้กูเป็นเยซูองค์สวกเกลบังนับบัตรขณะบังอินเอยองอาเขียมจิตัวอาลาหวยปัสยันให้นายนงอาจิอันนี้นะปัสยันในโลหิจิปัสยันในโลเตหิยังจิลายสังโลสุงอาอมวิเวหิอธุมน้ำบอกไม้สักดิ่งอมโลจิตัวองค์ยันน้อมึงตัวนี้นะตัวเหมาะไม้สักป่าปัสยันอินเอเทนับนาดิ่งป่าวันตุงปัสยันอากิปันนาเลตอมนาอัลฟาและโอเมก้าสวงปีขัดเบกะฮีขัดวิไอสังมาบังนะตัวป่าเป็นวางเรียนปัสยันตอนตุงป่าเป็นอัตป้ายเลยนะบองกวางสงอาองสวกเป็นปัสยันนี่จิตัวนี้นะสักเทสังไว้นะลาดองตัมปีโตอปุลักเจียยังละสักแค่เป็นตัวปานที่บางไปกิมเจียตาเฮนฮาเลลูยาปะตุงผัวเฮมเยซูหงสวกโซจิไว้มาไหม
ban gam câu tê lô mò mai sắc đêm bóng quang sông lá dây xuống xoạt gió lung dam pe mai ke hun jong aman isak tani mi kim tunga jeisung swa lung dam na thu phang tung ta he lung dam e tu na hun te ban pai to ni na Paul pilam panina lung dam ko na upa al khan tuan jesu min to asam hi ni na to khit chiang ina tang khai bok ina la dong khat to ong hel to hen la to te ban ban in pai to ni le azoma tang khai bok asam hi ni le lung dam eลุงดำบอลทุพาอีเวกปีตวังตุงตาเฮนขะเลตุนีนะเกยปอลปีไอตังอินะไอเกนนบทูอินตุนีเดี๋ยวเดียกินะปอลปีนะอีเกลนาเตสุงะกุมขัดสุงะอีโปยเลียนปีอินเตงาบังอมินะตัวเตเป็นปอลปีมีมัลอินกวนไอซงอินะอลาอมเกลเลปอลปีนะอีบอลเงียดดีงาอีเกลสาปอลขัดอมินะตัวเตสุงะเดี๋ยวเดียกินะคริสต์มาสเยซูสวดนาลุงดำปอยเป็นตัวนี้นะอีเกนสามาบังอินะตัวนี้ตัวตันเจียงอินะปอลปีสุงะอลันวมอมฮิยามไอเกลเลอลาโจดิงยอมฮิยามตัวปาลอนนางะยอมฮิยามจีน่าอิปุลักนาตุงโตนี่นะเจนนี่นะอมเกยเจนเล่ปอลปีน่ะลบตักนะลักเงียดดิ้งบอลเงียดดิ้งอีตัวหิมันนะตัวสันมุนาจงขัดเวตักเจียงนะอากิบอลดิ้งฮิจิลำฮิจโลวินะปัสยานี่นะตัวปาขายนะอีปอลปีมีเตสุงะฮิบังนะองโลงินะอดียกินะปาทองเลียนตวงเตอินกวนนุสันจิงเตตัวปานทุปังเปียกสักินะปอลปีไอตังอินะจีนี่ปอลปีเซปดิ้งไอตังอินะเจสุสวนาลุงดำปอยเตองลักสกายมันนะนักปีตะกนะปอลปีอินะลุงดำถูอีกคนว่ามีตัวปันทุพังเปียกสักตาเห็นตัวมันนะอีลุงดำนะปอลปีอีเกนดันอิสยามเกียปอลปีนกุมขัดสุงาอินี่อิจัดดิ้งเตกจิตักเจียงอินะปอลปินเกลนะอมสากจินาฮีอายังนะตัวเตสุงะตัวปานะองเกลสักนาหางนะฮิบังอิงะทุพาเตอิสิมตัวตักใจจักมาบังนะนักเปตนะอิลุงดำมาฮีลุงดำนาปุลากฮีหังจิตัวปอลปิมินโตเกจะสักฮินีตัวตักเจียงนะปอลปีสุงะตูนิเลสตอมเล็กกว่าอัฐกินาอิเกลนะตูนิเลสตอมเล็กกว่ากุมสุงกุมขัดสุงะอิเซปเข้มเปมาเป็นกุมดังบังเลวินะคอนเฟรนซ์จิตเตงักนอนเลวินะกุมขัดสุงะอิเซปเตเป็นกุมขัดสุงะอิโซเทนดีนะจีนะอาเกลนะอินเนนาตุงตอนี่นะจงเกนตูนี่นะปอลปีไอตังนี่นะอิเซปดิ่งปอลขัดเตเซมโนมีมันนี่นะเกนมาบานหุ่นขัดองละโตลายสวกนิ่งนี่นะอามาซาอินะต
ตัวลุงดำบอลคริสต์มาสองลาป้าทองเลียนตวงเตอินกวนฮิบังนะองลากนาวัวหางนะปอลปิกลุงดำมาไม่ลุงดำละนาจีนะปอลปินอิปยักลายอิบองสังดีนะอามาวอินกวนองไปเห็นละเฮปินาโตอายะเสียไม่เกลินะองเปียกสักเละจีเจสุมินโตอาสัมฮีนีคุณเบ็ดนะคุณแบงยาจานี่ลุงดำลานาฮีนั่นนาดิงลายุนลามีปีเวกปีนาดิงนี่นะเสียเตนูปีเตมากายเตจงอินะบอดเตเฮปินาโตองคาตุนลาอีเวกปีนะทุ่งเอ็ดสังนาตูกุมคริสต์มาสลุงดำปอยองลากนอหางนะอีลุงดำนายจอยนะโตปาตุงะทุ่งเอ็ดขบนามากายทุ่งเอ็นขุดตุงางานวมเปิมาโมยาองกาตูนลาขัดเวทุ่งเอ็ดนาในขอบง่ายนี่นะอาตอบนาเสียคูปีนะอาเมนจิเทดีนะทุ่งเอ็ดนาองคักสักเละจงเอ็ดกิปันปานี้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาโตปานเบียกตักนังมาตุงลุงดำนาโกตักินนังมาตุงพันนาเบียกตักินโอโตปนังมาหอยนาอมุมมีเข้มเปวินลุงดำนาคิดิมโตปันในสักมันินอาทักินนาตุงลุงดำทุกองโกพาพาวียาป้าทองเลียนตวงเตอินกวนนาอีดนาหอยนาเฮปีนาเตนนามุสกาหุนเบยซาอินอนุนทางนะมะกุมตัมปีซุงฮิเลตุงอาดิงอินกิจังพิลมาตเสเลนังมาหดเขียนนาทุสุงนังมาตัดเขียนนาทุสุงอัฐกินลุงดำนาอัฐกินนบสักนานามุเตหางินะอโลเทโลนังมาตุงลุงดำโกนาจีนตุนินะตัวคริสต์มาสโปยเตองลาอินอันกวางลุยดิงตัวปานามีเตมายะนังมาตุงลุงดำโกนายโปยข้ามนาหางินะตุงลุงดำจุกองโกฮีปอลปีเข้มเปวินาโตปาลุงกิตวกตะกินฮิทุพาเตกิบนาเลไม่ละมาโตปามาวินกวนอาส่วนเลขากว่านังมาอีทุกนังมาทุลายกิลเตอคิไปสวกดิ่งอินเยซูคริสต์นังมามันจะทุพากะเพ็งยัดอุฮีเบกทำนนโตปาวิเชียนทุนวมันกวงไอมาบังอินฮิอันกวงอาสังคมดิ่งอันในคมดิ่งอากวมาเจ็ดอินซงอามาเทนกวนมาบังอินนังมาสุงะลุงดำเซมนาโอโตปากุยเทคำเทอจังไลออกมาเลซงกุยเทคำเทจังไลมีเตกิเคลนาดิ่งอินอันกวงทุพังเปียกสักตาอินนังมาสุงะลบนาอันในไหนเราออกมาเลซงลบนาดิ่งอินอันกวงทุพังเปียกสักตาอินตัวเนี้ยเปียกนาฮินาโบนาเข้มเปเตนังมามินทันนักกิลนาฮิสักตาอินจินเยซูคริสต์นังมามินทุกองเงินฮีอาเมนลุงดำไม่เลยนั่นน่ะตุกีกุนละตัวตักเจียงนะเดน่ากะจิกุมตูนี่แหละซ้อมแล้วกว่ากุมอายีนะน่ะเสพนาเตโจนวมอีน่ะตุงตอนี่นะ
กุมอเบซ่ากุมินซงองเซปสักินาองเก็บไปขี้ไอนะตู้กุมตูนิเลสตอมเล็กกว่ากุมสุงซงเบียกินหาเสียงนาเสียนเท่านาตาวันองลักสักินะตู้ป้าอาดินะตู้ป้าขจิเลอากามอาดินะอินาเวนาตักโตฮิบังนะเบียกินตาวันองลาเสียนเท่านาองลาป้ากับจะจินเตอินกวนซงลุงดำละนายนาปอลปีมินโตลุงดำละนาลายอิเป็นหัวมิหิมันินะเยซูมินโตอามาเป็นตุนีอันหวนฮิเลียนมอกเวนะอามันเลียนมาตัมโมแกนคอลกิเลียนเวหังอินโมนุกิมอารมนูนุกิมมองไปแฮนลาเสียปามาอินะลุงดำปีนาลุงดำละนาองเปียกสักเละคุณเป็นนาตมองเจานี่ลุงดำมองไอ้ก็จงว่าลุงดำมามองนี่นะตู้กุมบังนุงกุมเบลจงเกี่ยบังนาเสียมตู้กุมบังกุมปัดปัดนาเสียมปนักกิสวงมาไม่ก็ชิจังอีฮักซาโลน่ะปิดอัฐูอ่ะมาแต่อัฐูขัดบางอะไรนาเสียมกิปั่นก็จะทางตัวปั่นสอบปีน่ะอีกิจินนาจงอมโลจงกว่ามันมาแต่กำคัดจงตูนกุมนี่สงอ่ะมาแต่บางจีตัวจีก็มีปีตุงปั่นจงจะเวทลอยก็ชิจังกิจิงบางอะไรหิจอลงนี่จงตั้มมาไม่มามีหิงลำปนะกับไปจอลงหุ่นจงตั้มนี่นะตู้กุมพาเดวังกิสวงมาอินะเกี่ยบางหิจอลก็หิทางกิขอบสันนิทุกอย่างสันนิของจงขัดไปเซลจีได้นี่นะกิเป็ดนุ่งกุมดานาฮิดานาฟูดานาอมเลียนลนเสียไม่เกลแต่ทุกอย่างนับไปเซลนี่นะนูดิมมาตัวจงลงดามิงมาแต่นูดิมินนะหูเซลนี่นะจีดานี่นะนี่ปีนี่ไปใบอินะตัวดานาเกี่ยจงก็หิเทดานุ่งแต่หิเซลนี่นะไอฮังตัวเตะหิมะสโลจอยนะมีปีตุงลิมปันกลุ่มนี้ส่งมาเตะกำเสียบังมาตัวจีอมเบ็ดลอยหิมันมีปีตุงเละปัสยันตุงเละจินโลกนาเข้มเปิดมาเตะกิส่วนนาจงตั้มปีในมามองตัวกอมการปฏิบัติงาเสียเตะบดเตะในฮิดานามาเตะบังอาสุงบังอมยามเบลเทลงมาฮิดานาไหลองเปียกมาเป็นปัสยันตุงเละมีปีตุงเละบดเตะเสียเตะตุงลุงดำเก่านาไม้กุมดิ้งเบลนาเสมก็จังเบลตัวเบลอาหุ่นจูอินจีนี่นะตัวปานม้อยมีมาลขัดจังอ่ะตัวปานเวนามาเตะฮีเบียกินของเวนาองเป็กกิมเชียดินตัวปานทุพังเปียให้เราลุงดำมามองจีลุงดำหนักนางลุงดำทงกงเว้ลุงดำมาไม่อาเซมจูเซลดินตัวปานทุพังเปียกสักตาเห็นกิจเจียนมาฮีปจินเตนุกิมเตเป็นเบลตาเลนอันนี้เงียถินไม่เตจงตูจานกาลมะไม่จงอลุงซิมงกิเคลายดิ้งฮีเต้าปาทุพาลุงดำละนาเฮเอนะปอลปีสุงาเมเดียละไม่จงนะมิวสิกละไม่จงนะเพรสแอนด์วอร์ชิปเตนักปีไทยนะลุงดำมาฮิมันนะเซปทามันฮิโลโมทามันฮิโลทามันเป็นเบลปัสเซียนินองเปดิงกิเปียกเขียดทามันเป็นปัสเซียนองเปดิงยังปอลปีกิลุงดำมาไม่มันนะลุงดำละนาจีนะฮีดิพาร์ตเมนต์ทุมเตลักขัตินะเฮปินาตงสางุนละลุงดำนาละนาปอลปีมินโตเปียฮีนี่เสียปีพาไม่น้องสันเปียกสักเล่ขัตินองสางบูงั้นดึงสกอินาSunday School ตกิไซเสียมาเตเสียมาเตอิจิมาบังอินาเซปทามันเป็นเบลปัสเซียนน้องเป็งยัดดิ้งปอดปีทุงเอ็ดสังนางยัดฮีอินกว่ามันจงทามันจีน่าลำเมนเฮ็ดเหล่าดิ้งอายังอินาปอดปีสุงอิตาเตฮินาปังเตอขันเขียดนาดีเป็นทุปีมาเวมาอินมา
ไอบางทีเดียขัดคิดขัดอเลียนอันเอวเป็นปานินะอเลียนเป็นดงอินะองปัตตาสักินะอามาวซันเดย์สคูลอากุมบังอาเข็นคิตุตักจังอินะอาซอมอินะเอ็กเซนเตอาเกปานินะองโจโตอินะอาบานาเซมตงยัดตินะตัวบังอาเวนาตักเลอินะตักตงเซมเขียซันเดย์สคูลดีพาร์ตเมนต์ตุงะลุงดำละนาปอลปินอินนุบยัดอหิมันนะอาสุงอาอมเตอหิเลตัมปีอิเดกิจิงเฮ็ดโลดิงฮีอายังอินะปัสยันเจสุขจีเลปอลปีอินะหางองกิเปียเขียนนาลุงดำละนาอินะซันเดย์สคูลดีพาร์ตเมนต์ดิเรกชัยป้าอุปานังคันทังอมเทโลไอมันนินาไอนาอมนุนียังอินองซานสักเลจินีนุนียังไองักปิวหินมออุปานังคันทังตางนะอามันองซานสักดีงาตัวตักเจนะเลียดิมลูนวงบอยลุงดำละนาน้องขุดน้องนาเบ็ดสักดีบ่เลียวงได้คอลจิงนู่เลียจิงนู่องไปเห็นละเลียทางเซียนเนมเทวเลียทางเซียนเนมซันเดย์สคูลเสียเทวีเวฮีเลียเซียนโฮมเสียมเลียเซียนโฮมเสียมเลียกิมซอนจิงแฮปปี้นาโตลุงดำละนาเฮียมอกไว้เต้าปันทุพังเปียกสังยัดดิ่งฮีทำมันฮีเลยเต้าปันองเปียงเป็งยัดดิ่งฮีนาเวนาเตวเลยไม้ละมาจงโนตาเตจงปัสยานินะองเวสักยัดดิ่งทุพังเปียกสักดิ่งฮีเอเมนอาสอดเลวินะมาบ้านในดิ่งไอ้มันนะนักพิจารณาลุงดำฮีหังตัวนุ่งหักเต็งอาเดียอีกนายโมมาบ้านในเต็กดิ่งฮีมันนะจะปัสยันทุพาเปขอลเฮเจนี่เวอีลัวกิซาลุงดำลัวกิซามาบ้านดิจงเปขอลก็เพียงไงอินะตัวนี้นะพอลปีอินกิจนายในเราหางอินะอิเซปเทตันขจิกรรมอาดีนะอิมาปันเทนาอิปันเทนามวนมุนาไอปันนาเตหางนะนักปีตะนะอิลุงดำมาฮีจิเกนตูนีพอลปีไอตางนะตัวเต็งองเกนสวากิงลุงดำมาเอHallelujah. Merry Christmas. เสียนวันเดียจีตัวไม่ได้เสียนเป็นพนังในหนึ่งหม้อใจสุสวลุงดำนาลุงดำปีนายนะลุงดำนายนะ
lung da me abana Sunday school te samni na to khit chiang na pilem te ong zam to pa le mo khut ben na to mo ni Oh, come, all ye faithful, joyful and triumphant. Oh, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him, Christ the Lord. Oh, sing, choirs of angels,
Hello, Merry Christmas. Lung jamai. Music to bang toki practice man lo kai chang ai bang ko ka hi chei zai mo ko hi na te hi na an tun ko Sunday school te kum ki pat pana pen tu niang suak ding Jesu mo te thu ka sin sinu he na in tun celebrate thei ding boy kham thei ding leitung bauran chile Jesu I birthday ball thei ding ka hi manuna hi manina zong mo dung damung ta khitak chiang ina hi Jesu thu I pasien thu sin na I Sunday school sunga pen dan siam ai zong ina I khana ani na chi dan mo ina class khat khit khat wel ke bang ke na to ka class su piak dan ding mo su pe suak nong chi na genoming masai na son sema son chingin pe masale mo Sema son ching class te ding ta bole. Okay,คัดเกียเบลไลพีเจียมโลอินพี่ก็เป็นลามลามิสอนตุนอาเวกวัวลิส่งท่านสกูลลำปันเป็นอมกะฮีมันนุนาคัดดินอามินงซ้ำหนึ่งนะเสียมาเต้นองหูดิ้งให้มันลุงดามิงคัดน้าแมรี่จริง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 นวมจริงมวนจริงลุมปาคัดเสียมนวมเจียงมวนเสียนไงอีดคอมซอมนูคอมเจียงไงคอลเบียกเตซอมนูตุนาภาษาลำปันเซียมปีเล่มเสียมกาปูมวนปีเซียนคัดห้อยซางตุงทางเดยควาลทางบอยเลียนมวงมุนซางโจเอลฮิตเต็งเป็นเนี่ยกี่คลาสสุงะองไปกระเจ็บเตะเต็ง
Hello hida na ang kigol pen manzai ding lungkul nai lung da mai leจนก็ senior class แต่มอเอ็นะ senior ไอ้จังเอ็นะก็เป็นเสียแต่งเปียกสักเล่จีลุงกุลนาในยุงมอเอ็นะเสียไมเคิลเล่เสียซอนเล่เสียซอนขบมาแต่อามายะองไปแล้วจินเสียส่วนก็ซีเนียเป็นกันวงคลาสแต่เป็นนาวปังด้านปัตตาเขาเล่าไว้ว่าเปอร์เซ็นต์ทุกมาสินสักแง่กันนะเอ็นตุนมัดเป็นซาลซอมนี่เดนี่เฮนะตัวตะกะมาอาคัดนางมั้งอ่างจีน่าแค่นี้ละอาชุมนางอ่ะมั้งมาซาโตอาชุมนางลาลำเซนมันก็ใจป่าเดี๋ยวจังมั่วให้ละมันไปสักบ่เอ็นะตัวจังอันนี้นะมาซาเลสกีโตกินตุงลุงทำไมเอ็นะขันนาเป็นบางจากงาดิ้งเงินน้ำวะอย่ามัดซาเลซอมเลขัดโตขันนาองลาเสียนตวงalright ตุนนบานหนังสำนึงมั้งไอแซคเลียนมอนนวมเซนไงมอยเซนฮาวลูนคันตุง oh sorry ส่วนช้างอเมลูกสูนเปลี่ยนเยี่ยมเขียนขายนะก็คนตัวจัดจีเน่เลยลุงดำ
sorry เสียนsangมามังฮิลขายไงไม่สับไอ้ยังไปโตแหลมอ่ะ please Hallelujah. Hiba nga huno yung pang piyay biyak to ba mintang masa tahen. Go class band, junior class hina. Na ready daw na. Hita nga ang ding wala na ready wala. Ina akan na ni na tum na laiwan pi na panong panning ina. Akan na pen amaw siam tailo ay. Ani yung kapiyak ning tong tailo. To ay jang amatเป็นกิตัวข้าราชการ extra credit ของทรง question สอมนี่ทรงปันกระโดดเห็นอ่ะดัง extra credit ทรงฮีสักนะตัวติงต้องกี่บังลายมาตัวจังตู้นี้เดนนาทรงอันนี้ว่าสำคัญนะขัดนางแต่เมื่อดงกี้แกตัวจังขัดนางเป็นงาตักมาฮีบางเจเลยกสินแคมเปล่ามั่อามันตัวขันนางนาอินเป็นอวกาศเทสิสเตตัวหินะอยากตักจงสมาเองเกณฑ์จงอามาดานาองกิเทสเลเทคอนโลดิ้งโมซีนะนาลำดังบอลงาอียิปต์นาลำดังบอลงาเป็นอาทิตย์นาอมุนาแหละดงปักนี่ไงนูปีเตอร์ดังเอาจีรันเนี่ยตัวนั้นเขาเอามาเทก็จีนอมน้ำตัวคิดจังcreation จีน่ะปัจจัยนี่นะนิคัดปันนิสกิดงอเวกาorder มั้งสิ่งไรอเวกาจงมาเทตัวคิดจังหลายสังโทจงทุ่มงะสิเสร็จมั้งอีน่ะตัวขันนางะเป็นคนนมไม่ได้สักอย่าบ้างมั้งอามินกษัตริย์ขิดจังอินะฮีขันนางะนายเป็นงะนาเป็นattendance ของตรงเสียมมั้ง attendance ของตรงหอยตะกินนงปงมานางไปตัวกิจงาถูของตรงไงเมลเรายำก็จีแหละนั่งไงซิมเมตัวไอ้จังนัดเทยมาดงแรงเทยเป็นคลาสสุงะตัวกิจงที่นั่นสิลด่านเตนด่านมั้งตัวด้านของตรงสิลเตนของหอยตะกินตรงองสิลฮีขัดนางะ junior class ปันเปียกต้องขุดเบ็ดนาปันของซ้ำวอลเลยอามาขัดนางะลำต้องกิเทไหนแล้วตัวไอ้จังลุงดำพี่มาหางเอ้โอเคองเปียกสักดิ้งเป็นเจ้าไมเคิลเจ้าไมเคิลขัดนางเปียกสักเห็นเอาเลยจังให้ตั้งนักกีฬาป่าบ้างมั้งขัดนาเล่นี่นาเป็นกันตอมขัดสกายเดี๋ยวว่าหินหนอแม่บางจีเล่ special ตะกามั้งannounce หนอมกันจังแต่คิดจังอันนี้นาเป็นอันนี้นาต้องเอาขัดนาฮิโลเบกเบกอามาตูเป็นกิตัวเด็กตักมั้งนะเดี๋ยวนายังต้องกระเกณฑ์ดันมาอามาส่งclass participation ของหอยตะกินองหอยตะกินองเซมินะ
คลาสเลสินของจงอเวกาเทมออินะอันนี้นางะเป็นกว่านะวะเลยเกียเสียงคุณเป็นนาต้องบอกสักวันเลยเสียส่วนแฮปปี้นาตัวคิดจังอาทุมนาเปียกสักเด้งมั้งเสียคูบอาทุมนาเป็นกระปากตามนามาเอามาเป็นลายเป็นหากัดมาม่อกิบสันสกุลกิปัดนาจงอามันองรับโจโลเวองรับโจโลจีจังยาดังเตระนามันอาศินฮิโลเฮียงอีstudy guide กันเปียนะตัวแต่งปันมันหอยตะกินองซิมมินะตัวอาทุมนางซุมปีตุนเวกาบ้านangซัมนิงินนะไอ้ยังฮิตเต็งละกะคลาสสุงปันอาเอตเตนุเมลักปันมอภาษาเตเวกาเมากิบังไกกิตัวไกอาเมาอากิบัดดานกิบังไกมอกะจิดบจังอปวนเสนี่ลักเตยังนุเมลักกะเป็นกันกะเอ็ดนาเป็นบางยามจิเลอาซัมเศร้าเป็นสู้เป็ดดิงเจียสู้ขัดห้อยมาขัดเป็ดดิงเจียจะเป็นหาวเสียมโมห้อยเนี่ยโมก๋วยเศร้าจองไปวงเตะดิโอเคโอเคน้ำมูดันมาให้ด้านหน้าเกี่ยงสามเศร้าได้ลอยให้ด้านหน้าสามเศร้าโซโลไอ้น่ะอาสาวน้ำพังสาวโซโลจังยังเทโลตัวให้ด้านหน้าเอตเตตากมาฮีจีมาเกี่ยจับเตะนาโตเอ็นะเสียมาวงบอยนะสู้ตองเปียกสักแหละพูดได้ด้วยโอเคเฮียดังเต้เป็นน้ำมาฮิตกาอาสู้ว่ามอเกนเบลสู้กิบังขัดและขัดกิบังเราเรียบางจะแหละบางvolunteer จีนะมอ volunteer จีจังทุ่งเงินของลักษณะของคลาสงเกี่ยฮิลฮิลวามออามาละมาอินปันอามานูละไปจงอาฮิลเตองจิตเฮจีรานาเกนเกนี่นะอามาอาซุงขัดและขัดกิบังโลดิ้งตัวนัดเตลเซียมแล้วจนบางจะแหละอาจินวามอาจินวามโลอมไม่จ้ามออาจินวามแต่เป็นเกนสู้ตัมปีไปดิ้งจีนะเกยปัตตันนมนาขัดจงฮีมานาฮีจีตัวอังเทสักหน่อยมิงตุนอาบ้านนิงองซ้ำนิงวงโนสุสังดิ่งมองไปบ่เลยจังซาซานห้อยแนมฮาวเสียมซ้ำกินยังบอยนาวเปียงไมเคิลเดาคำจังนูเตเลตวงแต่งไปเทเกนางสั่งสักดิ่งข้าตรงไปแล้วเจนก็คลาสสิแต่งฮีลุงดำ Hallelujah ก็primary class มาตอบนาดิ่งให้นะก็เป็นกลุ่มงาปันกลุ่มเกียรติจังเอ็นะก็เป็นเสียมาหมออยากเสียมาเทวเสียมาเสียมก็สังนาปังสอมนี่เล่มนี้นี่เนว
ena ka sangla pangte pen ma hang san ma mai ena go kids church nei moi na in noya go ki khop na hong nei na pen go class penกวนลาสนวมกว่าลายสังโทซิมนวมทุงเงินน้อมจิเลเป็น go class เป็นขันนาฮิดันเดนเนี่ยเอ็นะอันนี้มาห่างสันมาหมายมั้งเอ็นะอามาจงทูจงมังมาเอ็นะอาเวกว่าจงเสียมาแต่จงทูมังมั้งเอ็นะทูจงงายเอ็นะเป็นนาจงเทยนัวแม่เอ็นะก็เสียมากะฮิเทวขากูอามาว่าดิงก็กี่อังตันมาอุ้งเอ็นะก็เป็น test เป็น test present ว่าเป็นทุมมาเกียนี่นะเป็นอาคณาเป็น attendance ว่า attendance เป็นกลุ่มทักกากิปตาอัปเปิลไงเวทโลมีขัดต่อแม่เอ็นะมีขัดเลี้ยนนมินาตัวมีอัปเปิลไงเวทโลมีนี่อมฮีตัวเป็นก็สัมมาสนุงเอ็นะตัวเป็นมอยเตและเสียนหวยคุณเป็นนาต้องแม็กซักโบอันไว้ไปป้าบ่มอนะอันนี้นะเป็นกูนาปังเตกเดจังเป็นอเวกาเบลนสลวยกิปัตากิปัตเป็นอามาภาษาเตบังอามาอุดคนละเวมอสันนิสกูการิงเป็นนะต้องเป็นอามากุมคาซิมอินกิไลนะตัวอัลลัมดังเป็นมอก็จริงๆกุมขัดซุงอากิเคลเป็นก็มีขัดมวยนะตัวอากิปัตากิปัตอามาทูจงงายเขาเล่าตอยเกลนาดงแรงของเทเขาเล่านะดูบังนาซ้อนแรงของทูนงเงินเทเดียจีของที่เลยเป็นอามาอุดคนเล่าต้องเป็นอะตอมนาของจังเป็นขุดของลามปลาไปโมนาขอชินของดดจังนะตัวนาปังป้าขัดอมินะตัวตัวละสงเป็นว่ามุงอามาป่าตัวนาโตเปากิมไปเทเลมั้งคุณเป็นนาต้องมาสักบอลโอเคตุนทุมนาเป็นกูสามวิปเพียกุมขัดสงากสินเตวกูcreation ฮิจงเอ็มกิปัตนาปันนิสกิสุงฮิจงเอ็นเอสตาฮิจงอเวกามีแคมเปอร์ character แคมเปอร์มั่วลายช่างโทสุงามีแต่แคมเปอร์กูสินสักกันนะเป็นตัวตะกะตัวแต่สินสักนะลายช่างโทเป่านักเรียนกว่าแนวกุกจงสินสักนะคิดจังอะตัวเป็นอเวกาจงปิลลวยอามาจง testing ของเองงักลายลวยอามา ready ลวยก็จงปะตาวโลตาบางจิเลก็ขันนานี่นาทุมนาจีของกิจงไอจังอาเวกากิกิมขั้นเลเจลกับลุงเสมาเหล่านาพัดอมไอจังอาก็bonus question ของจงก็แอดแต่หมอนะอาเวกาอลังเปียลมาอาเวกา100ง่ายหมอนะตอนนั้นฮิจังอาก็ bonus question ของฮินาตตะกะอาสังเป็นทุมองเตลแค่องนะตัวอันนี้นะกี่ point สอมนี่ละคัดเลยลังมั้งอ่างมินิอมแม่มินิอมจังตัวก็ตัวตะกะทุมนาสังอันนี้นะมินิอมดิ้งจีตัวมาagree ว่ามั้งกี่บางไอ้จังตัวเป็นนี่นาเป็นไปคอมหนวมุงตัวอิสมาเสียต้นทางฮิตกะองไปเทแล้วมอยะสู้องเปียกสักดิ่งนะsecond place เป็นไทยมินิอมนาตัวแต่เป็นจังนูเล่เดดิมนูฮีตัวตะกะองกะตบเทแล้วมอละสงงาดิ่งอามาตะเกลอเวกาเทเด็กตะเกอลังเบกป่วยงาเบกมาเฮลินาตัว
นงอักเทมามาฮีมาก็ของ text ของในจังอ่ะ question ของอยาก study นะดิ่งของหลายของพี่ไอ้น่ะต่อแต่ของอามาจงอินเนี่ยของนัก study ข้อแม่น่ะลุงดำตุนอะตอมนะก็ exam นะเป็นอาคันนางะนะเป็นกว่าในว่ากระสังนะปังเตหิละมาเมกว่าฮิตามอเลซันซุนอามาเป็น a question ติงแค่บอกว่าก็100% งะคิดจังbonus question แต่จงกระโดดแต่แค่บอกจงเขียนลัวองดองฮีนาตุนขัดเสียนตัวอุนทางงมสกินละมอยากนาปังเตมินกงซับจังขัดคิดขดงกะโตแล้วจินมอาคันนาจังนูจินปีดิมนูฮิลามาฟิลิกซ์มังปีกินซังกินซังคอยกิมควอลปูกิมปูลำลุนลำตุงลิมนวมมังปีเมริโซมอยเตมวนตวงเปากิมซานซุนเซียมนูเซียนไวเซียนลูนเซียนตุงไปเลยนะอาสังสักดิ่งขาดงไปแล้วจินโซเฟียซุงโนกูคลาสปันองค์กิสัมคาโลอมนะลุงดำไม่แลมันก็กินใจคิดดูจังก็ว่าอามันนี่แหละฮาเลลูยาฮาเลลูยาวุ้นสอบตามาเลยมาแต่อีมาส่วนขนาดจังอินะสมสวกแบบนี้นะลุงดำงไม่แต่ตุนีลุงดำบอก
เล็ดส่งหนูปีแต่อีเวียกปีมาแต่อีกีปอลขบนาหางนะปอลปีอินลูซีมอปอลปีอินลูซีเล็ดส่งไปเทเดตปานมอหุ่นรวมหุ่นพาลุงดำบอลกุมของจังสักหิมันอีเวียกปัสเซียนตัวลุงดำมาซาหางหนูปีแค่เปียวอีกีปอลขบนาตัวนี้มาแต่อากาศปอลปีสูงอีเทมันจงลุงดำมาหางตุนอินอีเล็ดส่งเป็นอีก็มีปีมาแต่มีติงกี่ไก่ก็มีนะบางจามันเป็นดิ้งบางจามันเป็นดิ้งจีโอมีนะไอหางอีนะอีเปียกจอดิ้งอีสมตะกิตัวดิ้งจีนะอีเปียกจอจ่าดิ้งต่อจีเห็นสันน้ำนะหงวันสักนุดิมเล่ไงโนมาจงมาแต่กัจจิจ่าเลี้ยนุมาแต่วาลเฮ็ดโลวมาแต่เกลเสียมมาเกลเสียมจิตาเกลเสียมเอกัจจิจ่าเลี้ยนมีปีเห็นสัตนาเลี้ยนมาแต่อเปียจงเนียมโลอเปียจงสางเวทโลอากิจจิหอยตะกามาแต่ไอหงเกลเสียมหงอาก็กิกุบจ่าเลี้ยนว่าสมมาแต่เปรเลมเฮ็ดระหว่างตัวอังบานสักมันนุดิมแหล่งไงโนตัวจงลุงดำมานุดิมมาจงมาแต่ไกอีองฮิจิโกยไม่วนโนตันตาวนละไม่วงเฮ็ดเลยนะมาแต่กัดจีดันได้โอ้โนมาจีดันเย่องจีนะมาแต่ปีจิงสมาไม่มาแต่เสียนุดิมโตปานไม่ละมากัดจีจังอบานนะมาแต่หูโตโจเดนดินจงโตปันทุพังเปียสักแทนลุงดำมาหางนุดิมตุงไงโนตุงฮิตะเลตูนี่นะอีนุนัวมินมาแต่อินตูกุมเป็นอินลุซีฮิเจียวเวอีนูปีเข้มเปียวจีดานี่เราอินลุซีอินในเข้มเปียวตั้งว่าลายอินในแต่จงอากิเป็ดอินในแต่มานุนัวมินตาวันลาเห็นลาก็แต่งทุมินองอินนูปีเข้มเปียวนั่นแหละดีว่าอาสังนี้นะอาบินกงซ้ำมาสักองไปเพยุลาตัวนุกิมแกนสามารถบางอย่างอินในสาแต่งหีน่าตังบาลฮิตาเล่ดีองไปเพเล่นชินหัวหม้อองซ้ำป้าหนึ่งไงนูแนมไงโดนนูดิมเดย์เสียวงองไปจัดว่าหม้อหุ่นตำพิทักบังคับได้จะให้อากิบางฮีนามากงซ้ำมาสักอินละเทยมาโกสันจริงนูนวมบ่อยนูนวมจริงนูนวมจริงนูนวมบ่อยหนูจึงไงเสียงหนูบุ่มคอลวุงหนูเลียนหนูโกดิมหนูนวมงายหนูเนียงเลียนมานนูดิมซานิงไอ้คุบตัวงี้หนองสางปักเลยมานูจิงบ้านกิมนูจิงนวมแนลนูจิงนวมแนลนูมีนูจีนนุ่นสูมไปเพยเสียเจ้าพ่อเละหนูมีหนูจีนนุ่นสูมหนูจึงนวมแนลหนูทอนลุ่นหนูทอนลุ่นต่างเปียงได้แกนต่างเปียงได้แกนหนูจิงนอมีหนูจิงนอมีหนูทางแก้วจิงหนูทางแก้วจิงหนูก็ไงดอนหนูก็ไงดอนหนูก็ในเสียงหนูล้วนเสียนวงหนูเนี่ย
niang đây nhau niang này chín nú dần huái vùng nú nè em nú huái vùng nú nè em nú niang xiên luôn nú dim xiên niang xiên luôn dim xiên nú chừng bội nú chừng dim nú chừng lam dim nú chừng bội nú chừng lam dim nú chín khol nuam nú niang toi chiang nú niang toi chiang nú niang muan nem nú chừng luôn ngài ai tôi coi phát nú kho đầy kim nú kho đầy kim nú chừng ngay kim nú dim muan xiam nú dim muan xiam nú hao đồn ngài nú hao đồn ngài nú san nú nú san nú nú hao đồn ngàiตัวเจียงเงินะตุนีอาฮิลายะไอเตตอลุงดำบ่อลงจังคอมมาลงไปเทอินในสาแต่งมาฮีน่าซิงเกิลแต่กิเปเลวมาฮีน่านูส่วนเสียนวงนูส่วนเสียนวงปลาส่วนขะแนงปลาตวนม้วนดำนูพิทักษ์เตะมังเงลเด็กตะเกงเงนูต่อยลูนและนูเสียนจริงนูเสียนจริงนูเสียนจริงฮะเฮ้น่าขอรับตัวเจียงป่าตาทางอดีมานี่ยังเงินนาสังเทเดียตาทางอดีตัวคิดเจียงเห็นนะไอ้อาสังนายเล่ายมนะหรือต้องใส่ยันกี่เขียวเทียไอ้จังหามอไอ้สิงเกลเตเบลกี่เป็นไหนเล่าพอดิ้งมาตัวด้านเห็นนะที่ห้าหนูหาวจะดิ่มก็อันนู้นหนูอ่ะตัวจังจะนุกิมหนูไงหนูหนูvùngบ่อยอดีซองเฮียนี่เนี่ยเงินนาสังเดียบุ๋งใบไปพัดเด้ไปพัดปะไปพัดไหมเพราะเกณฑ์สั่งเราเด้ตัวแต่งมาแต่ตัวแต่งมาแต่อากิสามเราอ่ำนะที่สุงอามาอ่างาคาเราเยี่ยมแหละอีปอลคัดเกี่ยวดากิกเดียจังหามอกะจิจังหาอ่างาเราอมและเกี่ยวดาสักที
จีตัวหินะน้องเงินเทดิว่าหมายซุ่มนะเดี๋ยวเห็นเหล่าหน้าที่เป็นหนูปีเต้นอินในสาเต็งคริสต์มาสและส่งอากิหอมหินมาน้าแบงน้าปามแต่หัวงาลมน้าน้าตูดปีแต่หนูนวมบ่อินสางขึ้นมาแต่ตัวที่เล่นลุงดำมาไม่เก้าหนูปีลำปั้นที่ด่านแต่งที่นะจินเหล่าน้ำแรงไม้สกุลลาอากิซัมเตอาหุนซุยนของจะสักแสนรุ่นสิลุงดำไม่เลยให้เลยลุงดำไม่ปีเอ็มเตไอซงอินา Sunday School Department เตไอซงอินาสิบนาบอลนักเข้มไปว่าตัวปันทุพังไปตาเห็นตัวน่ะอัฐักจีนี่อินะคริสต์มาสเมสเซจองไปดีงินะเฮียเสียไมเคิลเสียพี่ป้าสำนวนมีหิมันอินะตัวไอ้สัมมาเดวินะเสียพี่ป้าเป็นตัวปันทุพาเบียอินะตัวน่ะกุมตั้มปีซุงปัสเซนน่าเสมนะดัวเวลลวินะตัวนี้เสียงฮัตเต็กเต็กอินะอันตันทุเงินฮิตาเล่ฮุมเซลตัวไม่ส่งอินะเปิลเฮลลวินะตัวนี้เสียงตัวปันชิรามนาเปียเบกทำลวินะข้าละมะขับปูปัสเซนทุเล่ลาเตโตองมาไกตัวไอ้มาดีนะตัวปาตุงะอามาชิดำนาเตหังนะตัวปาตุงลุงดำกูปาปังตัวคิดยังนะตัวนี้คริสต์มาสนี่อีไปหุ่นตั้มปีเบียหุ่นเตไปขี้ฮิตงะอตุงองส่วนเข้มเปอามองนาฮิโลดิงฮีตัวปานทุพังเป็นดิงฮีตัวคิดยังนะอีเขียลเทนะเป็นตัวนี้ตัวมเดวขัดหินว่ามีหิมานีนะมินินปอขัดองซ้ำยังไงนะ security ปาทางเลียนอมเทียป้าทางเรียนอมเทเลเฮียไม้ละมองไปเทเลอินะตู้นี้เชียงเต้าปานอันนั้นเสพนาสุงะหล่อชินนาวเปียสักนะเฮีย security เสพนาฮิตเลจิตักมาไม่นะทุปีกษาฮีลุงดำมาไม่ฮีอมเทียอมเกเลยยะอมหุ่นเปลวเปว่าฮิละมองจวนเห็นละป้ากิมเลียนป้าเซียนเซียมป้าขายยันนุงอาเตงเฮียอามาองกิกวอลดีโวแฮปปี้นาโตแฮปปี้นาโตอามาละมองไปวันละตัวเชียงนะมิวสิกดีพาร์ตเมนต์เตเพรสเซนต์วันสิบเตอามาละมองจวนตัวลายวันละยาป้าเปียงซงส่วนกิมป้าส่วนกิมป้าเกนป้าเซนเลียนทังป้าเปียงลำเปียงป้าวุงลำเปียงแฮปปี้นาโตเฮียมาของกิกวอลดีโวตัวนี้อัทักป้าม่วงปีซงอามาเป็นบิสเนสตมาฮีนะเบียกินองตุนดีฮักสมาไม่เจ้างมิวสิกดีพาร์ตเมนต์ฮิลามาของดิงดีโวตัวมขัดจีดีนี่ตัวนี้ยาแต่งปะคายดององไปเดียวยาฮาวซงแฮปปี้นาโตเฮียมาแล้วมองไปโยอิราดีตาเฮียนัสเซมามาดิงตัวนี้เป็นฮิกเดนาเป็นอามาอนุงละมาเตจงตัวน่ะองไปเทคายปะคายองไปไรเลยโยแฮปปี้นาโตเฮียมายะสร้างตาป้าพุงโกป้าม่วงปูซงตัวนี้เป็นกิลเกลสักมาดิงอีหุ่นปีป้าเป็นน้ำมาเป็นอภิลวังมาไอเจ้าทวกโซเราดิ้งโอ้ยเราดิ้งเย่ฮาเลลูยาตัวน่ะอีเวกอินดิ้งนี่อีเวกอาดิ้งอินะอนุงละมาเตจงไม้ละมาไอเทเลองไปวุ่นละยะสังกัมปานาวตวงยะอามองมาไก่ดิ้งนะเดนาด้านลามดิ้งมาเตเย่อาชีพเป็นสัตว์ดิ้งเสียไหมตัวสัตว์ดิ้งนะอามาเป็นไอจีจังไอ
ai chỉ chăng à ivek ai chỉ tiếng mò à khut ai chỉ lệ làm tiếng mò ama hi đan đan hi tiếng khát về chăng à ama làm chỉ ta làm như na ai po khát thế na à music bay ta là cái phone này lo chỉ đan à ai bằng lom tên bằng sai ya lệ chỉ giống live về ina tua ama hi đan hi tiếng mò duy tiếng mò yang sia tiếng khut lập hun chăng à ivek làm tiếng bắt thằng cầu xuân thằng maya ama ben cái giỏ bài vô yang bây giờ nắng anh ngà là xem pen bắt đây sang rồi ya ama bây giờ máy lắm làm sai này hi rồi này ya ông bay lại điêu ok music để ông kịp bạn chơi màu đi hi teng pen mi pi mu na alim lam phalo ding ka chi nai ve i ve ka lam ding mo ya naw tuang i makai dan hi ding ama thu hi ding tam bei piong sak pi le zong ama tunga ap ding mo ina tu aman hit chianga ya sia pi pa pen hunong ki pan ding ai ve hallelujah hey hallelujah amen hat zia lai đi whoa Mặt giờ lại đi mà. Wowคุณlao chân ra đây. Wow Hey Ala khát về slide đi mà. Mà suma biang chơi lâu băng mà. Alam dah ni nak ingat semua dan siang dong kalau lam je. Amen. Bang maki sam nolo, maki sam nolo, bang maki sam nolo, Yesu om le. Maki sam nolo, bang maki sam nolo, Yesu om le. Nung azan và alam này đâu thấy cái sầm đi hi. Na kem bel piang Say. Bel piang hey. Say. Na kem bel piang Whoa. Bahau bay đâu ra ya. Bahau làm nhất định aman au dah ayam aman nung sini. Lung đâm lên. Bu ngầu bay đâu lên năng gì đã đang suy đây là được. Hey. Đâu, apa dah? Pemuang. Lung đâu apa dah ya? Pemuang pi, bay đâu lại? Nak kuan này đeo ông xin về lầu đi mong lắc cái gì à bố? Hey, hallelujah. Lung đâu lúa apa dah bagi belian? Datang. Hey. Nasa luar tu dah bala possession. Nasa di dah.
มีทุ่งสำนีมามีทุ่งปังจิตดำยะapaทางโตแต่จะปะเกนโตยะปะเปียงต้องไปต้องนะทูนะเฮียมาพูดไม่ได้ยะโน้ตังอีน้องล้ำนะน้องซุยนี่ก็เฮ้ว้าเฮ้ยน่าสักดารุนางล้ำบ่แล้วสรุปลุงดำไงตุลาบ้านนะมาส่วนทีมไม่ได้สร้างมาจากมาขายทุ่งกาตัวแล้วเลยบ่ว้าวฮาเลลูยาเอเดเป็นภาษาพาริยังอาเมนว้าวสรุปลุงดำไงกวาดยันไล่กวนใจว้าวยาปะเปียยาปะมังตะเจียงเฮ้โนเตียนไปตัวเป็นโนเตียนเจียงไหลโนเตียนกล้าตัวไหลบ่เสียแต่หน้าเสียงเป็นในเอนดิ้งเฮ้ว้าวฮาเลลูยาว้าวฮาเลลูยาลุงดำรัวอาเมนโอ้ยเพียงต้องมาพัดเสียลายนี่ว้าวต้องมาสู้ว้าวกันเลยไปสู้มายังเจโลบังมาโอเคอีเทน่าเข้มเปลวจิมเลทีฮาเลลูยาบังนาโตอากีดิมต้องเซซูนาเข้มเปลวเปียนางเซมเทฮีมากีสังนอนลงบังมากีสังนอนลงเซซูอมเลยังเทฮีบังมากีสังนอนลงบังมากีสังนอนลงเซซูอมเลยังเทฮีนาเข้มเปลวยังเทว้าวเฮ้ว้าวคุณตลาดมาดิว้าวฮาเลลูยาว้าวคิดว่าสังเกตจะลานี่ว้าวนักแค่เบลเปียงเทใจสุหังอาเมนฮาเลลูยาอย่าเสียบันหุ่นละลายดีอาเมนฮาเลลูยาจีสุสวาลุงดำนาทุพาเอ้เข้มเปลวเตตุงอาทักลุงตุงตาเฮนฮาเลลูยาลุงดำหวยก็สมามาตัวนี้ปัสยันตักพิมพ์บางเปียงน่ะไอเตตอมขมเบกทำลวินดีนุนต่างน้องเปียป้าเหียอีปัสยันเบกทำลวินเลยตุงเข้มเปลวมีเตนะฮิบังหลบนาลุงดำนาเด็กตักกันบอลกอลกำบังเป็นจานบางนักสมามาตัวขี้อินเกเบลหายโคลเก่งมั่วตัวบางตัวปากวอลจอนตั้มพิตักเนี่ยตัวนี้ลุงดำนาชูตั้มพิตักอีจ้าแต่มันให้จินบอลโตแรงให้จินเจ้านอนกันให้โตแรงคริสต์มาสดังจงตุ้งเทียโมเลียงกันเวนวมสาลุมาหังตัวปันมินธนาตั้งตาเห็นแต่มันตัวนี้นะให้เจ้าหุ่นนี้กิจโตจ้างนะนักพิทักษ์เกี่ยวกับยิงไก่เจียงก็กินนาจังสวะขักเกลกินเฮ้ยโลดีรานขัดินก็ไงสุนาดิตักินตัวปากยังท้าละดีฮังเบียกินสุนันวมสมามาปอดปี
อันขุนปัดมานั้นอากินเน่ที่ตำมอจีดานขัดจงทราบเลยว่ามีเตะเป็นอันเบกตัวนุงตายเลยฮาเลลูยาปัสยังยังปนาทูตัวนุงตาปอลพีเตมันปัสยังเนพินาพัทังฮาเลลูยาแต่มันสังกัมปาทอตัวองดิงโตตัวมินานี่ดังไลอากำตัดดานที่ตักเจียงนะอาเกนตักเตตัวปานะนัสตักอาเขลเจียงลงตรงไงลุงดำมวยก็สมามานักเขลลมาไม่มันนี่นะอีเปียนด่านกิดังงบตายแต่มันอาลุยนาเขลเปล่าเขลทักเปียงจะว่าเขลขึ้นหิแต่มันตัวนี้นะตั้งว่าอะไรจีเดียมอมาจงจูของนักขี่คนเลยจังจูพีซีเล่จูเบลกินไหนมามันเดี๋ยวตัดดีท่านี่มั้งกิดอมมานี่จูพีซีเล่จูกินไหนมาไม่จังนะอากว่ามาแต่กิดอมมาดียังจังนะปากกาไม่องดินโตตักแต่ดังกินกันนะเจียมแต่แค่ล้าองสักปีนมังล้าองสักปีนะกินมังล้าซาโลวินามังเตะอลิมกินสัตย์โลก็จังกินซิมินอามาลาสาสักอีฟ้าเกณฑ์ตุนาสาลุงดงไงมาไม่มังลาของกิจการเจนว่าให้เราต้องไปเข้มแบบแต่มังลาอาเซียนบีเวลเจลุงดงไงใส่ไงตัวแจ้งตัวนี้นะเฮียบังดานะหุ่นเตจัดตัวตักเตะกลุงดำมาตัวนี้ลายเสียงโทเป็นนี่ดังอีทุกอย่างต้องกิบังโลทีหุ่นเป็นกิเคลหมอกินหมอตูนเคลโตตัวเป็นตัวน่ะฮีบังเตียงตัวตูนในลีของอาจังโตเจียวเฮียงนะลุงทำไงมาไหมแต่มันหุ่นจังใบมาดิ้งอันของเนี่ยใบดินจะใบดินจีของกินยิมไอ้เล่ตัวนี้เป็นลุงเยซูสวลุงดำนับปอยเปียขามอย่างฮาเลลูยาเอาหน้าต้มเทฮิโลกุมขตายตังดิจานะทุกเห็นเตียงเคลมเบอเสียตัวปุ่นกุมขตายตังซัลมอนจีรันขัดเย็นมั้งกุมตูนี่แหละกุมส้มนี่อะไรซัลมอนของที่ได้มันเดตกินาทานอะไรทายลักตั้งแต่เยซูมินโตองจอนิงลายเสียงโทกองซิมดีจางมาซาเลียนทูมันเอลส์นี่จางมาซาเลียนทูมันเอลเนี่ยไก่เตโอตุนปัสยันตาเตหีอันนุ่งจางอินบางจีมีหิดีงยามอากิเทนายเกหีอายังอินอามาองกิลัดนีจางอินอามาโตยกบังดีงีจีนี่เทหีบางอันจีเล่อามาพุ่มพีอามาอมบังอินอามาอิมุดีงีจีจอมาเลียนยัดอันเอวกว่าจอมารูมาเลียนยัดอันเอวกว่าปัสยันข้าเสียงทวินโนเตสุงอาเตนเล่โนเตอินสีเลสาสุงอานาอุมเกยุฮีปัสยันข้าเสียงทวสุงอานาอุมฮีบางอย่างนั่นจุเล่คริสข้าเสียงทวอันเอลูมีเตคริสมีอาฮิเกยุฮีโซตาลายเสียงทวข้าต้องซิมลายหนึ่งสอลตากเลียนกัวอันเอวงาสอลตากเลียนกัวอันเอวงาสอลินโตปอกวนไอเฮียมจีนดงฮีเจสุนนาหงบอลเสียเจสุกะฮีอาจีปัสยันกัมมัลอิสมขากตัวไปตันดินทุพังเปียกสุดตายตรงนั้นตรงโน้นตรงนี้นึงตัวนี้ละซ้อมละกว่าตัวตันเจียงตัวป้องเก่าซ้อนปินหนังมาสัวนาเลยตุงอ่ะปัสยันตักปีมิงบางเปียงเลยตุงมีแต่อมขอมเดียนับเปียนจำตัวป้านบาดได้บอลเทระหุ่นตักนงเปียงมาลุงดำเนปีนักองพัตุฮีตัวนี้ก็แค่ดิทุเลลาเตงตัวป้านังมันนัทฮีนาตาเตเนกเทดีเลยตัวป้ากิตังสัมนาตัวป้าเส้นดังมันนงเย็นสักกำมุกสังอ่างไอเต้นตัวป้าไงไปคือว่าทุบงาจำจันนุนดักไปดินทุบงาเปียสักดินนั่นคนมีเจสุนมันเสียงตัวอัฐนักขุตะกงกีอาพี่อาเมนลุงดำฮีตัวนี้สังคมเตตัวนี้ก็เห็นว่าเป็น
Giêsu suak chi o Giêsu suak Giêsu suak chi hi ka thulu di pa lel mai pa taman non pasian tu ni leitung e tak chang tu lai takina pasian e teong ke manong kalsuan pi na haksa na buai na le sia the na nam kim la ka tau pa nong kemin bang tani amoy kalsuan ki pi takte December ka Christmas December ka som ni langani itun di aksa ma lam kala at bangya lam tham lam khial atung lo aba tampi takmatale tunin hilai ma zong eite siana ai long gang thang ten kwan ba ong zat pi thei non thei pak lo hi ayang thunong kai tampi takinong buai sang matale to pa nei te chidam na hi chiang dong tun I to pa percent min thana gwa zona pa to na tang ta hen tu chang na tuimang pan pek zong ina ai Christmas po yung sim di yung man parate tung alungdam chuko ba hallelujah tun ei pen po pi ma ai jela lungdam ai ka sama ma taman tuni na hi Jesu ichi mok pen alam tang mama ai taman lungdam bol pen nas takin ke bol takiom na takibolin kol gam vai gam le thukem pe bolin Buddhist ten jong piao tanin bolin malimbia te jong in Hindu te jong na bol riu hi Christmas man nak pi takaki bol teki ayang lungdam bol dan adan pen lungdam bol dan pe tuam omin ka ngai suni lungdam bol pen pol kat pen lungdam bol lu hi pol kat ten lungdam bol som hi Jesu swa lungdam na pen Jesu atel thei ma te pen lungdam bol ai ayang pol ka pen asua atel lo pol ka ten lungdam bol som jong ma he lungdam bol som te pen abuai hoi ma mai ni ta iki khop kit kong tak siang na bangya ma amau alung nuam sak di aman long ka kho ma holin tu chinu am sa om le lu hi tu te pen lungdam bol som lungdam bol som te hi lungdam bol aki pa som som lai wa tu lai tak lungdam bol te tak tak nai lo wina aki pat som jong pol kha tom chi I the hi tu chang la lungdam bol hen lo ka ko pi te kha tun ni rang to hi ge ning ama atoro te ni min lungdam bol chen ke ka lungdam ta pa ni om ngei ke che tu mang la lungdam bol hen lo pol kha nom nyu nge wa hi tu te gual na bol mai om ina gual nom na te ta bual nom na azong ta azong pol kha tu hi un sungaตัวนี้เป็นการลาของอาจารย์ตัวมินะอาภาษาชูตอกกิใส่กิ้วเกลว่าลุงดำบอลขัดเอาไหลตัวจังนะงี้นะบางด่านนะบอลต้องมาบอลก็เป็นกลุ่มขัดตาขัดเวสาไปเตะบอลพิเตะเขียงจงกิหลักนี้จะอาลุงดำมาบอลต้องขัดเอาไหลตัวจังนะที่ลุงดำบอลทรงเป็นภาษากี่อามาเดี๋ยวสวากิจิเดตะกาaki pumpiang ya ane salam sa te to ai te za aki pumpiang ya da lungdam bol mi tu chang na pol kat pen let song piak bek ti ngai suna de ta lungdam bol mai ve lungdam bol pen mer ka ka tun tak chang mo sian bangya ya Daniel bang ni tak nai kuan nai so ma kuan de ne ama ju ps se ma changลุงดำบอกว่าจากเต้นในงาเป้าในลีเป้ากิสามินาจานทับไปมาเสมอามาจากกิขากูสมเลปายยองในซาลัมซายองกาตายยองมาคริสต์มาสกาตายกิก็นัสลมาไม่แต่มันอะไรยาลุงดำบอกจะเป็นกิเปียกยันไหนจะชูเป็นเดียงกิเปียกจะได้ตะกาบอลจงมินกูบางจงอาบุไอเวก็เวฟอะตอมนี่บางกิลุงดำบอกที่จานวักเด็กเจมส์เส้นเดียนในยุคหลับเดียพิชิตเสตามกันเว้ยลอมเตกูอินกวนเบลซันเจสคูลนาวปังเตดีส่งอะไรส่งดีบวยมั้งก็ว่าตอมยังบวยจ้าลอมเตเกียกิเจมส์จะเป็นนายต้องตุนตักเตลอมเตอินทุ่มอินลีดีเป็นอินนี่ของโจคินินเนี่ยเบกดีฮักสเปียนจะจีบางด่านตัวงเกนเตน้ำแม่ตัวงด่านของแม่ตัวบวยจิตตะกาบวยมันอย่างไงแต่มันตัวนี้นะอีบวยปีบางของยามตัวนี้อีเทดินเดียแต่มันลุงดำบอลเป็นตัวนี้นะปัสยานี่นะ
pasien takpi ming banga ong piang ina leya ong pa ina ấy thế tóm khom dòng bay nghĩa chỉ bên hi cả na lùng đâm na xong hết lâu ấy cho mình tôi nhìn à vàng lên đá này băng bay tắc tê tôi nhìn pasien nha à khang khang ai hi lùng đâm na Christmas na ball tàu tàu bên tôi nhìn à i ball đàn đến đã kí bằng lâu bill bill là cái tàu mà tôi nhìn hi lùng đâm ball thu tóc sen kalung simsa bang omiyam chile lung dambol pen ji suka ji pen bong an yang na tunga kisiala Bethlehem ang suaka Mary song suaka tun ei sunga suak sak dis de takin thakya ka thi nasa takin kya kan ma tun impel Christmas gim nam thei ma mo che jong kilem jem sau sau chin alung dam wa e kwa ma chim vet ke wo den tak chan ne jaw lo liang e taman de takami ten alung dam mo pen tupi ma man Jesu Jesu ang suak din ngai su na de taka akizem por khatom hi tamana tunina leitu ka ba tunin Jesu pen nok suak sakin no tin kwan suak sakin je taong je dia tu jong man te le kilom dan hi ayang tunina Jesu pen nang sungai suak sak sang Jesu suak sak di ấy bên Giêsu suak din hak đi, thu pi mà chỉ bên tu nia, ý thu lu bên Giêsu suak chỉ một cái, nang bên Giêsu ấy suak sắc sang, Giêsu bên ấy bên Giêsu ấy suak đi bên nang bên ta hak cái sami, Hallelujah, Hallelujah tu bên tu kat tu gen bên, hồi ta nang ai kêu vào lệ, akile bul tong ki bang tàu đi, kat tu gen nó bên mo.นี่ดังอ่ะทุกอย่างแต่ตรงกี่บางโลที่ไม่ได้ฮีแต่มันตัวนี้เนี่ยหลายตาอีตักเตเยซูสวาสักเยซูสวาสักสอมสังเยซูสวาดีทุกเป็นเดาหักดีทุกเป็นบ้าไม่ที่เป็นตัวนี้อีเทดินกันเองนะจานิตาบิลเกนทางอ่ะบิลเบลทวงเกียนแต่ทวงกี่ขันต้นทวงเกียนตักเจ้านะเสียวองดิ่งเลียนอามาจึงเยซูไก่องจิคายเยซูกายสักเกินกับหัวกินกับคอมพิวเตอร์เทรนสเลเซียวินมั้งเยซูเป็นกายตักปีเล่โอ้ยดีนั่งอดีนกายเล่เป็นเยซูอัตตาดีจังอ่ะอากายนั่งนักกายสักลูกผมไว้นักกายสักจอเล่นั่งเยซูตายดีฮาเลลูยานั่งเป็นอากายเยซูเป็นอากายทุกปีมาสายตุนที่เป็นจานาทักงามาแต่งสุดเร็วๆดีกันพี่นักเรียนสัตย์องค์เรียนสุดแล้วเรียนกันมั้งอินทุบางด้านนะอิเยซูสวะเยซูดอนเป็นร้านกิโลมาอินะจงทุบปีก็สมาเสียตัวปุ่นจงดิ่งตัวมาแชร์แมนนะเฮียกุมขัดคมดีซัลมอนจริงเหรอตูนี่เลสอมนี่กุมอีคมดีซัลมอนตูนักคงเรียนว่าเป็นตูนี่เลสอมนี่อีคมดีซัลมอนเลยอีขันตัวน่ะอีคมดีซัลมอนเห็นวมลายกันลำเส้นนี่ล่างเสวนมั้งลำเส้นก็ไหมการ์ตูนลิสกระสวดจินเลยตัวไอ้แล้วตั้งคริสต์มาสก็บอกจินดาลายดิบเนี่ยมาไหมโอ้คริสต์มาสบางทีอามาคุยจุดนั้นทำโมให้ลุงเล่นลายเราปีจินก็ไงสุนาไอ้ยังเกลังนั่นเลวว่าโอ้เยซูเป็นพัศยันเป็นมิงบังเป็นหุ่นเป็นเด็กตาเทโลเต้นอินกวนสังกบุลเราเต้ที่เป็นทุบปีมาไม่ทุยบอลขบลบดีระดับปีมาบางจามาอะไรต่อองกับเงียวเลี้ยงไงเว้ยฮาเลลูยาตัวนี้เยซูทุบปีดันเป็นตัวนี้นะอิมสุกสุยปะตุงินลาองสักปีกอบงี้จนจานจ้ะบองกวางซุงป้านากีเบียดเจ้าสักปีกอบงี้ตัวปันมินสนาตั้งตาเฮบองกวางซุงป้ากีเบียกหลานมินทีเมลูเตเป็นอาดาหวยมาไหมฉันก็เป็นช่วงนั้นเลยนะลุงดำมาบอลจะบอลตักทีละบอลลูก
ปอลขัดอมจีอักเห็นตักจังเยซูปัสยานาสังโลเยซูมันตะกี้บับตาโลขัดเสียงทงอาโลเยซูเป็นเลยตุงวันตุงอาบอลปัสยาจีสังโลว่าโดนเตเป็นลุงดำบอลโลจีนงเกนสุกเลวเลยพี่จุนลุงดำบอลโลน้ำหนาวไม่ไหลตะก็แต่มันตัวนี้นะบางอมลายเสียคูบซัลมอนเฮเวนเลยตุงเยซูโดนมาสเป็นความเจริญเลยตุงอีจิตัวเลยตุงเป็นอาทุบไปหมาไม่มานะลาพวกเต้นบางจีลากาวันเมียวพยาจวลาจีเดียวเลยตุงลุงดามินะปัสยานงไปให้มันจีเดียวฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวนี้อีลุงดำนี่เป็นปัสยานงไปมันอากิลุงดำไม่เป็นอัตตาป้าเป็นองค์โซลวัตตาอัตมังมาเตลเตลก็ต้องไปวัดที่เราก็เขาปีป้าทางกูขายนะกับปานป้าปีเตะเขียงน่ะองค์โซนี่น่ะขัดวังเงินเจ้าเจ้าน่ะกำมังหนึ่งพวกกระตุ้นตักเตะป้าปีกับปานอุโมบังเงินเจ๊ก็ชี้บางอุโมจมเดียวบางเฮียน้องเงี้ยจ้าอุโมบังเงินสามันมังแล้วจะอุโมเงี้ยตัวบางด่านก็อาจจะสู้เป็นเทลแมลแล้วนะว่าดอนนี่ดอนด่านตัวมันก็ได้ลามนาของตัวดอมเดียนาของตัวดอมจะจ้าหนุกวงน้ำตาดอนจงมีตำปิตะกอมเมมตัวนี้ลายตะกาสังคมเตโอไอเตเป็นวันจงมีเตนะผัดจิ้มเทโลเสียงเจ้าวิจารณ์สารฟิมเตนะพัดเตนะพัดเด่นวันจงปัสยันโตคมจงตูปายฮาเลลูยาตูโตคมจงตูปาเป็นเลยจงเมืองบางเปลี่ยนตักเจียงอีน่ะร้านนี้เสียคุณผู้ชมตั้มเปียงกันไม่เป็นทุ่มเตะอาซีพีอามูตักเจียงรู้อยู่จีฮิโลปัสยันเป็นเลยจงไปตักเจียงนาแคมเป็นวามินอาซีจงอาไปเดียวไปอาซีไลสันเสียมเต้นมาอาซีเป็นก็ยังเป็นสิเลยกุมพีป้าไปเดียวไปจะมาทีอามาอาซีนุ่งอาจุยฮิโลวิอาจุยไปฮิโลวิอาซีเป็นปัสยันอาไปเดียวไปไอ้เจียงอาบาจุยวัวเลยอามาไม่พิลาจ่าฟิโลโซฟิวอาทิโลเยนขององลงขเวนจินเฮโรดอาทิโลเยนว่าฟิโลโซฟิเตนเฮโรดลำบากไปสักเฮโรดยังอาไปตักเตะอาณาเทโลด่านเป็นอาซีเตนอาซีนบางเจมจุเลยก็เลยใส่เทเขียลมาสมอเฮไฮจีนอารมณ์เตะอ่างอาซีไม่ปิลทุมเป็นกันไม่ปิลเตนอาจุยอาเทตักจังอาซีจงฮิตเตะลำเขียลิงงงเจนนังอ่างตักจังอามิปิลกิจิเตะเป็นนะลำเขียลจังองค์ทรงกีกุนอาซีองค์มูตักจังเป็นอาเจสูองค์มูฮีสังคมเตะอาซีเป็นไม่เป็นทุ่มเตะอาจุยเดียงกิลังฮิโลวินอามาปัสยานาบิกเดียงไปฮิโซไอ้ปัสยานาบิกเดียงไปตักจังอาซีไอสันเทเตนอาเทตักเตเป็นปัสยานกุมปีก็อยากสวกเดียมจีอามาอาซีน่ะอาเบเดียไปเป็นไม่เป็นทุ่มเตะน้ำมูตักเตะให้เป็นเบลน่าลำดังขัดเตะจีน้ำมาเอาจุยอาซีจุยอยู่ตัวนี้ฮิตทุกปีตักไม้ตัวนี้นะอีลุงซิมซองมีแต่มันอักเสียหมดเตะอามาแต่ลุงดำมักมันนะอักล้ำเคลนาปนองไปนะเยซูองเตลมุทัยปนอยตัวนี้สังคมเตอไม่พิลเลยตุงพิลนาโตเยซูอากิมุลลงไปอาฟิโลโซฟีอาเทโลเยียนเลยตุงพิลนาโตเยซูกิมุเวตเลยมูฮิเล
mi pil ten Herod in na tung khalo di tunin sangam te hi pen alam dang ma pasien nasim na tupi tak in kamu hi a leitung mi pil ten ong zu chang dena chi ma bang apil na tong ong ngai sut kha wale faro in ong tung a sorry chi amao sorry chi mang ten sorry pyong cha level ada huai ma mang tung jiao hi tunin ka kipil sang na to lai siang thu na leng lai siang thu chung at thu man thu takom bien nang ai sun wa lai siang thu na leng ke ma tet ti hi to pai sun chi lai siang thu tun dena gen mang ji su pen i biak dan i san dan ki bang lo lo ai man atom na tak chang na por khwa ki khen gop i lam jong tu ni na hi lai siang thu sung ai mo hi taman tunin Polun bang chi kolen tu masalian ya neueta leitung mi pil ten thehule awang lian pasien singlam te to thalo diu hi chi a thelo man that mi pil ten thelo di chi lai sang thu sa amu ai man tu ni na lai sang thu nastakin por katel tin tu na leng ke ma te tia chi to pa Jesu a hi taman tu ni na Jesu pen tu ni na lai taka kum sian long suang mai sangam teo kum sian don ma yang ayang koi chana suak sakyam chi te taka i te di tu pi ka sa naw pangkat din pa kum siala Jesu suak Jesu tam sin te achile hilo kata ama si pa pai ven che Tunin Yesus wagi siyang na isi sak pa kakale mo. Ala huwai pi takidiyang Lo palong na madiyang ka tunin hilay takbang lom tenong kalkan nilang takyang imakay dipen ananong te masadi aji bang dana ananong lam te masang ko iyang mo. Chairman pan. Ina amasadi ananun te masakdi polkat ungum te kadihi. Taman hilay taka tu naw pang pa dong tupi ka sama ma ama asipa pa yun at siya Jesu pen tampi aso akilo mai ayang tu na athe chian lo ten a Jesu pen asi dana na ngai sun pol khatom tu ni na sang sia met lo pol khat nam mai i phang na tan chiang ma ige na hi chi na lom ten Singapore lam ten Singapore ma kulia ten kulia ma Malaysia ten Malaysia ma ongen ma panga ko zong apasian tu man tu da apasian tu to kalsuan ni na Israel ka pa u chang na Israel te Juda mi ten tu chang dong Jesu pen pasian a sang nuam het lu sang het lu kana bang ma no mi na Amesia yang pong pai di le kumpi ka mong pu di ma de ta thu na ngen la yu hi sangam te tu ne na tel siam lo ten tel lo ma di i pasien pe tel lo ma hi a tel dia ki ngai sun ten lang na tel lo ma hi ta man tu ni sangam te o Jesu pen ni thei chian tak chiang inun tang na khem pe ki pia in to pa mai ami te ma ai zum na i dai na teng kisel pai kha kinomin to pa to ilam ja to pa gwal zon na te ngai hallelujah sangam pa jong thot sangam pa tho tuang jong ji song mu chian tak chiang na dang tong te thei non lo hi hallelujah lo pin lung dam in tu ni na zo tung tha chial bangina an na di ni la ta akun ngil be khi ha zo gam wen tha chial tak chiang na sem i zo tak chiang a chia an ei bang ma tun an na di atu ngil tung zo tung tha chial ong chial le bang Jesu tel mu man ai hallelujah a sol pa pen Jesu no tiang wak di pa Jesu ai
ฮาเลลูยาตัวเยซูเป็นปัสยันตักเปียเฮียอาศิตมันปัสยันเนี่ยนาตาเทตักเตลำนังตังอันนุนตังนาเตองเกล้เยซูปัสยันวันตุงเต้าคมนุเสียนะเลยตรงไปจิตักเตเต้าคมนุเสเลยตรงไปตักตาเต้าคมตรงอาตูดีเอ็นก่อยมิดขาตัวบอลปองหมอกคิโลอามาตู้เต้าคมนุเสียงไปเวียแต่นั้นอามาตุลายตักินเลยตรงเลวันตรงอัทุนเองขาตรงขมไปอัทุนเองนาเป็นตัวนี้นาเลยตรงเข้มปัทวนเองอัตเราเต้นขาไอ้ลำเทลว่าเมียงบางเพียงจากแต่มีตักปีนสายนรูดาเตเคียงอาโจเซฟโตโกโมโตตัวอินเทียวโตฮีเยซูโนบังจิสานในวัมบังจิดานาไงสุนเนอเจตตัวเป็นกษังกัมปาวฮีอามาอนุอปากิเทฮีอเปียนนากิเทฮีจิมาเยตัวนี้เอ็นขัดเวจงเงินขึ้นเอ็นนี่ไรตะกาลุมเลียงไงเบียกกีฬาปีเป็นมาไรตะกาเต้นลมสังกัมเตะขัดจีน่าจีเจ้าเว้เทโลเต้นสังกัมเตะมาตัวมาโลเดียมามิ่งอีเวนงัวเล็บเปล่ามาอีเวนลมปาปางเป็นนวมเต็มปางเบ็ดจิลพี่หนุ่มจังจิลพี่ตอนป้ายเลี้ยงลูกคู่คุสักสาดเจ็บอามาสีนั่นเลี้ยงปงเงี้ยมากาเลนมัวละกูตุตงกาลานีมัวละจุดน่าสมเล่บางจาวีอตุงนาจีน่ะตัวไว้ใกล้เว้ยไปตัวเอ็นตัววินาตัวนี้สังคมเตะอีปัสยันเป็นนักปีตองเกษตรปัสยันนะฮีนักเกษตรล้วนแต่คริสเตียนเตะแค่เป็นวิธีตัวนี้นะอัตเลวตั้มปีตักยมเบกทำลวินตัวนี้อีกอย่างนึงป่ะพอรู้จงอันอัตเลวลายตักินa Christian campel Jesu nung zui campel te tha lu pasom ai a tha lu pasom takte tunin polu pen Jesu ong swana again wam Jesu ong kilai na again wam kai damati kolola khasyang tong akap pai takteตัวเป้านังกวนยำจะมีน้องดดตักเตะน่าห้องบอลเสียเจสุยังจีตัวนี้นังเจสุอาเดียดินิกดีหางสันตะการปังหานุนต่างนักตักในเบกทำลวินอามานาเสมาสีตันจงอันดับพากาเลบอลวินอบอลเสกว่าอนุงจุยเตหีอามันเจสุบอลเสโลหิเปอนุงจุยเตหีนังเจสุอุมาเยซูต่างอาทัวกาได้เยซูอาเดียนั่นนุนต่างนั่นเปียกานักกีฬาอะไรนังเป็นเยซูอาสวกิเตปอลูลงนับบอลเสียเยซูจะมันเยซูบอลเสียอนุงจุยเตะบอลเสียเตตัวนี้นะเยซูต่ออากิบังดินตัวปานองเดฮีไอ้นัตตะกาเยซูต่ออากิบังเดียตัวปานองเดนับบางยามเมียงบางเพียงจากแต่เมียงตอกกี่บางเงียดเมียงแต่ตัดเดียเมียงบางเพียงแต่เมียงแต่ตัดเทน่ะเดียเยซูอิบัดน่ะเดียมาจีเมียงบางองเพียงไอ้ฮิจิเป็นตัวนี้ทักอาเทดินกลุงกุลมาไม่ตัวนี้สังคมเตอินุนต่างนาเตตัวปานนักปีต่างเขลสอมเบกทำลวินนุนต่างนักทักขาทักตกกัลส่วนที่ตัวปานกุดีเดียฮะหลายเสียงตัวตักแจ้งนะเยซูเป็นปัสยันตักกสางาเยซูเป็นบางจิตสวดเทดียมจีนายยังไงสุดตักเตะหักสับปีตักตอกกี่บางทุกเย็นตุบังดาเย็นนั่นเลยเยซูนังเยซูในน้ำนังเยซูน่ะสวกน้ำจีนวัดดงแรงลายเสียงทุกตอกกิตุกลบางดานขัดจีนยังไงสุนคดีตัวไอ้เลยกว่าแต่เยซูสวกเทียมจีเลยเยซูปัสยันตักอาสางาหมอกิสิกิงนั่นเยซูมันตักกิบับตายเยซูสิลเนียเตเยซูอามังเปียข้าเสียงโทในยินข้าเสียงโทอันเอลูมิเตข้าจีมีเกจิอาอามาตักบังเยียดินเยซูมีฮิดิน
ข้าเสียงโตอิงงะกิสมัยฮีแต่มันเป็นจางนี่นะบางทีแต่ตัวเราตั้งเปอร์เซ็นต์ตายเฮียอันนู้นจ้างไอเปลี่ยนจะดีเทกังอามาองกิลาดีตั้งแต่อามาโตกิบังเดียอามาไอสุนดีจีฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเยซูอาสุนยาเดียเยซูตักกิบังยาเดียเต้าปานอาศัยตัวองเลยข้าเสียงจงเปียกแต่เฮียอาเยซูมันตักกิบับตานะเป็นข้าเสียงตัวเยซูข้าจะสิเลียเยซูน่าสิลนักอะไรนังเบลมีน้องมุเตนเยซูมุบากมุดีไม่ฮีตัวจงเอ็มฮีสิข้าปล่อยของจริงไงคริสต์มาสปล่อยของมีแต่กิจเจมต์ตอมกิจเจมต์มั้งเสียตอนพูดแล้วตู้กุมกิจเจมต์กี่มั้งตัวกิจเจมต์กินเบลตากเราปวนตัวจิ๋วบางว่าตากเราปวนเนี่ยถ้าปวนลงสิลละมีตัวมันดังขัดกี่บางบางมันดังสิลายตัวนี้สังคมเตอเยซูข้าจะอาศิลมีแต่ดีนะตัวนี้นะทุกปีมาเยซูต้องกิบัดเป็นลงดำงวยมาไหมนังเป็นหาเมลเวโตไอ้แกนุยไม้เวโตไอ้แกนังเป็นนาเมลอิตาก็จิเลงอีกพัดจงกิลุงดำฮิเบจางกงอากัดตัวขากัดกระตังวาลายาเอจงเดตักเจมอินกาบจึงขดียเสียคำโตเสียประทังจามเสียทางเที่ยงอาตุงเป็นบัสเซชันนะครับข้างวัวเลยกามจึงล้อมนูอามานาสเตนตานกาปีนูขัดกินเกี่เป็นที่กว่าเฮียมจินมิดลิมหลังบุลวมของบุลเปลี่ยนเสียกันจ้ามอนิยงตกิบังจีจิแชเมนตานิยงตกว่าจะแกน้อมจิตตาน้อมเลยกิบังจีจงน้อมมึงอัตตะกิลังนักน้อมดีเวงตัวนี้เอเตเยซูองกิลกิตักเสียงเยซูอาสุนดีอาเต้าปานองสอลเตเฮียงเต้าปานองเปียกทุบองเปียกเตเฮียงตัวนี้นั่นยังดังนะไอเป็นเต้าปาเยซูเป็นอิมอนาตังซีจินมีแค่แบบอปุลากาอามันมาฮีอิมอนาตังสิสักนอลงเดียงฮะอิมอนาตังหิงสักตัดเดียงฮาเลลูยาอิมอนาตังหิงสักเดียหิงสินสนามเดียงพอเขาเต้นกับมอนาตังสิงมอนักบอลังเยซูองไปเปรี้ยวเลยองไปเลยกี่องรัดเลยเวทีจีของไงสุนัยหมอไม้สักป่าเบกอาเมาสั่งเขาฮิโลตัวป้าเป็นหมอนางไม้สักเบกทำเลยว่าอีหมอนาข้ามเปรี้ยวอามันนุนตากเปียไอ้ส่วนอามันนุนตากมาบ้านนุนตาเตยเวียงอ๋ออีหมอนาตางอาสิโลสิสักนอลดิ้งอีหมอนาตางอาหิงสักเทดินตัวปานทุบังพิตาเฮนแต่มันตัวนี้นังเป็นนี่ดังอินมีตอกกิบังเลยต้องมีตอกนักกิบัตทางตัวนี้นะเยซูตอกกิบังดินตัวปานองดีเยซูสวกดินตัวปานองดีเนี่ยอามาทูซาอามามินอมาอามาทุกอามาจุยเตเป็นเยซูจ่าจังอามันนุ่งจุยเตนักเอ็นนี่โปโลเขียงนักเอ็นนี่จอางเขียงจงนักเอ็นนี่ตัวนี้สังคมเตตุกุมาคริสต์มาสลุงดำเยซูสวลุงดำนับปอยอีดอนเป็นเยซูมาบังดีอินตัวปานองเดไอ้ลำตัวนี้นะเยซูสวเรื่องจีเป็นตัวนี้กัสซัลมอนที่ไหมแต่มันตัวนี้ลายต้องไปสังคมเตนบิลว่าตุมเทยมว่าตุมเทโลมคดีตัวนี้นะบิลลาตุมเทเลตุมเทโลฮิโลหนังเป็นบางอาเซนเจียงเอามีไหมไม่เอาโมขัดเวนียกว่าเขาเลยอยู่นั่นเองเลยอาเจตมาฮิดีเตจิมีนักเรียนเสียตาเลยมีนักผู้สันมีผู้นักป้าผู้ฮิดีสินะก็เห็นนะตัวนี้ภาษาหน้าดีอินต่างนะบางเจียงลงเปียเฮียงเลยตัวนี้นะเอเตต่างมีบางเปียงป้าเป็นวันตรงมีแต่น้องผัดจิมเทลูอินเลยตรงนั้นแล้วไปส่งผัดเจียเย็นวันสร้างเป็นนักภาษามีทางใต้เห็นจินองค์เจียเจียวฮีสังคมเตเอเตผัดนาเบกโตอลุงกิมจิลาพวกเต้นเงี้ยเนี่ยเกี่ยบางหมอในพันนาเบกโตอลุงกิมเกี่ยบางอีทุกอันนาเบกโตอลุงกิมเกี่ยมาอีนุนต่างนาองในป่าจะลาพวกปานของนาพวกที่สังคมเตตัวนี้ลายลงไปข้อมอินกวนเตสุงาตัวนี้เยซูบังเจียงเยซูเป็นนังก้อยเจียงตุงในเฮียม
เยซูนักกีบอลเลยก็จะองตุ่มตายยามนักเหบกตุ่มมอนักขุดเบกของตุ่มมอนักกำเบกของตุ่มมอนักคำเจียงเบกเยซูมอนักบิลเบกมอไอ้แกนักงงเบกมอไอ้แกเลยนักกิลสุงเจียงมอไอ้แกนักปุ่มเปียเยซูลิมอสวกเทยินเต้าปานองเดียกำเบกต่อเต้าปานเดียลฟีไงเบกต่อเต้าปานเดียลฟีลามเบกส่งเต้าปานเดียเกยตัวนี้อุเบกส่งเต้าปานเดียแกเซฟข้างหน้าเต้าปานเดียตัวตรงสังกัปปะทอตวงนัสตักินเยซูอินาอลอนตักเตเยซูองสุดตักเตเยซูลุงตังเนี่ยโนเตสุงาเยซูข้าจะลุงสิมุมตาเห็นจีตัวนี้นะตัวปาสุงาดีตักทาลาตัวปาสุงาดีอาตุอินตักนาเตเยซูตัวอีกบังนัวมีฮัลเลียเยซูลุงตังเอ็นในนัวมีเยซูตัวกักบังนัวมีจีนองสินนี่อะไรก็ขัดเวเยซูต่อกักบังนัวมีขัดเวลาเยซูต่อกักบังนัวมีเยซูต่อกักบังนัวมีเต้าป้าหุ่นขัดตักจังอามาตกักบังดีนเต้าป้าลงได้ที่ข้าเสียงเธอสุงอามาข้าเสียงเธอในหลุมมีแต่ข้าจีมีเกจินะนักเอ็นะเยซูเนี่ยข้าเสียงเธอเนี่ยแต่ข้าจีมีตักแต่อามามีอามาตักซูนอีอะตัวนี้อามาไอสิตักแต่เยซูมันตักบับตายตักแต่อามาไอสิตักแต่อีปุ่มเปียอามาอาสูนอามาตกิบังเฮียงจีตัวนี้นะฮิตังกงเงินเทียนละตัวนี้อินุนตังนั่งสงะเต้าป้าเดน่าบังอากันดีเลยคริสต์มาสตัวนี้ฮิทอตวงเตยลุงดำกูลุงดำบอยลุงดำปอยอาลังน่าเป็นอามองน่าสอดตัวนี้นั่นนุนตังนั่งสงะอีหักกัจกิสมีพอลินกิดมนาคุงจงกัตตาฮิจีปัสยันเดน่าเยซูสวนนาดินเยซูตกิบันนาดินhakat kisama, citak kisama, cuman kisama hi. Tunin ama minam tebek tau panong ladi. Ama tebek tau panong teli. Ama toki bang tebek tau pa hiang. Tunin anam ay pen Jesu nam hiang. Jesu khai chi ta hiang. Jesu sunga piang hiang. Sabung Jesu onggaya chi khang ma bang gai sak di hiang. Ama sungai gai sak de suak ya Jesu tai jiao diang. Haleluya. Haleluya. Haleluya tau pan min sana tang ta hen. Tunin tu bi ka sama ma kebil ka komputer hoi lain mo. Siat kai lo di hoi la di ka chi ba tu ba khilo. Ken ai tak pia ken la the. Por ka na ama again bang zana atampi azam le nui di vel chen. Nui jang na di lo. Ama tak tak again. Again khel zong hilowina. เดียหอยด่านนักเรียนขาใกล้ไปแกเดียบางเรียนจนซัลมอนนากิสังเลียงอะไรเนี่ยตัวบางด่านที่ตัวนี้สเปเชียลนะเฮ้ยทอตวงเตลุงดำกูนาเป็นอารมณ์ดังตะกินหัวโซนาอัตกินหมายกุมตักเจียงนะลุงดำกูคริสต์มาสaboอลันวามกิตูเดียเบียกินของนักกีฬาฟัดดีของนักกีฬาบางทีอ่ะเฮ้ยลุงดำบอกกิตูนวมอลันวามกิตูเลียงวัด sorry sir ก็ดูเห็นสักนี่จะบอสเดซ้ำเลียงเดียดตะกากรมตีไทยเรียงหาอะไรเลยอ่ะตัวปาดังจะเป็นหวามสมเลปาเป็นก็เกี่ยวกับเบียกินดีบางอย่างฟันดีเป็นไหนแล้วกลุ่มทักแต่เป็นหวามมันนะเกี่ยวมาจะอากินเดียมก็เห็นสวมมาไหมบ่จีบางดานาตัวนี้อีเปียงนมนาปัสยานาอินุนต่างนมมาปัสยานาเดียปัสยานี่นมนาปัสยาตัวกิโลมต่างนมนาปัสยาตัวกัลส่วนนมนาปัสยานาไอ้นากัลอินุนต่างนาเปียดิตะกัลส่วนเดียตัวนี้ตัวปัสงาอาลัมดังตะกินจานินทุบปาเปียงนะดับเบิลเบรซิ่งโมนี่ยังกุบตักจังฮิจานี่เบียกินสงากี่ความดีฮะเลเลียฮิจานั่นลุงดำกูทำดีฮังฮิจาหินตัวกูเบลkisah tenung celeng, polo bang kisah dia di celeng, kakak dapat tung, kuang piak iya, sinuam pian kai, hei mama leng mau, api yang tak tenung piak yen, sang golai tu neti hilai, kai suang lu, hahaha, tu pasangan tu thala dia, tu hilai tong pai mikir berte tung ha, pasien bang len dah imu tena din, manun tang nak kia panun tang nak tu, Yesus kabang nuami. ตัวเป็นเด็กตั้งเยซูนังตอกกีบังนัวมิงเด็กตั้งหิเลยอาเยซูลุงตั้งในแหลงมอเลยต้องบังมาเสียนั่นเดี๋ยวมันเปลี่ยนมาโลอีกาลแต่ดีทูเงสักดีอีกาลแต่ชอบทุบปาไปดีองบอลสเตดีเลยนัง
นังทรงเปียงพักเกนังทรงเปียงทักเกทรงเปียงพักงามมัวจีอมนอนโลดีตัวปาสงอาทาละเต็กเดียงฮะตัวนี้เยซูลามบังลามเดียเยซูบังเดียตัวนี้เบลีมาอะไรองลามเจ้าทางอาดวงมั้งตัวกุมเบลไว้ตั้งลามตั้มตักตั้งลามพี่เบลนะตั้งลามงามดีพี่เอาเลยนังวักตะใจสินโตป้าป้าตอยลามงามดีตั้งลามกิสินยัดโวนุ่งละมาเตสร้างตานังก็ยอมตั้งลามกิสินยัดอ่ะบางมาตั้งลามกิสินยัดเทียตั้งอีตั้งหากัดสอมเดียงมีนังอมปีตะเกลไอ้มาหากัดเดียงไอ้มาเดียงไอ้มากัลฟอนสอมเดียงมีนทุ่งกันสักตะเกลไอ้มาทุ่งกันสักมีทุ่งกันสักเราดีอย่างตัวนี้นะตัวกุมมองทักตักเจ้าจงอีลุงซิมินตานาเตะเคลเต้าเดียงอีกัลสวนดานพอลปิกัลสวนดานนูปิเตกัลสวนดานซาดิสกุลเตกัลสวนดานอีซัลมอนดานอีเชียเมนเซปดานอีควางตุมดานอีลามดานของอัสไตโนนมาลามเจดีเต้าปันเขายังสมามาดิฮาเลลูยากลามบางเป็นเต้าปันนังมังลามเนี่ยจะตอนทั้งสอบเรียนกี่สอบเรียนช่วงบางอย่างกาลาสมาลามสอมเล่นอีวาลของตัวกลามตะกินวมสายอาตอมนะตะกิลุมเล็ดจินจะเจนแต่จังอาคร์กลามตะเตยิสุเบลลุงดำไม่ทำเถียงเกกลุงดำจะเกกันอยู่จะเลี้ยงอาคร์กลามเต็มอ่ะฮาเลลูยาตัวบางซาดงอาตัวป้าดีไอ้นุนต่างนะเตกิเสกดีงกิเป็ดดีงสังกัปส่วนกิมจงอาตลงดอกไอ้เปอร์เซ็นต์เนี่ยปีนาพัทังตั้งลามตักจังเป็นทางอามาต่อของชิงเสียเจนนะอังลามตักจังตัวป้ามาอาลามไหนพี่ฮิปอลปินมาอาลามิโลเสียเตมาอาลามิโล ZPC ปอลปิเตมาอาลามิเกเตตัวป้านุ่งตาโตตุงเลยตุงวันตุงบอลปัสยันมาอาลามิเตตัวนี้ตัวป้านาลามนะบางซาเบนังยี่ไรตั้งลามขึ้นนาลามนะตัวป้านุ่งจำเตดีฮาเลลูยานุ่งจำเตดีนักตักเตอาฟูลตักจังเดสังดานาปวนตุงสิลมีเตงอาลูของอาดีเวโตฮาเลลูยาอาโฟลตัวปานาเฮเตทำเพื่อเดียฮาเลลูยาลุงทำไมกว่าตอบเทกเดียงไงโนเตตอมหอมกันนวมใส่เลยไงตากาเตตอมสร้างโนเตตอมนวมใส่นาลามดานุน้ำดาวกันไกลเนี่ยนะทากงามามะรวยคริสต์มาสเป็นตุนอาเบดีตักจังมวยตักไอ้หม้อหันนึกเห็นเลยอาเบดีได้นี่กูมาที่เป็นช่วงพันมากุลดีแบบอีเกี่ยวบักดีมั้งฮาเลลูยาตัวนี้ตัวปานองยินมาไหมอีพัสยันนั่นตัวอาลุงกิมมาไหมฮาเลลูยาอีพัสยันตัวลายสังตัวก็ต้องสิมปังตัวจะตอบสักอย่างนี้เกันเป็นทุพีสักกษักลายเสียงตัวของอมินาลายเสียงตัวเฮเซจะสอมดีเละทุ่มอันไหนเรียหนังเป็นเกมามิตะมันพายินปาตาควายินหนังกงอีทีจีกามิตะน้ำมันพาปาตาควายกงอีทีจีฮาเลลูยาkami tak jiwa tu pan mit nei ve yom danong thei do ji ni khan na lam na dian pak thu na nget pak tu pa to na ki sop tu pa pen bol ei hai banga hai din ngai sun pe ma ke vo nagam tat bang tu pa nong chem te pe khan na piak tiu teu nong chem te bangya me gong nun mo dang kasan pai ni dang kasanเส้นนี่จีเน่ไอ้ป่าวินมอไอ้เมริกาป่าวินเส้นนี่อาเขียนเป็นอัตมเป็นอันสางให้เว้ตุดังนัทธีเว้อ๋อตุเส้นนี่อาเขียนหูเป็นบังเตียงเต้าปานแจมเทลายอาสามแกมไปตรงกิซิมหินจิลายอามูลแกมไปก็เลยคอมพิวเตอร์ของนอนต่อด่านยังไงตัวนี้เต้าป่าอย่างอีกเปลี่ยนดิ้งนัดทุ่งนาในตัวเดียงอ่ะ
คริสต์มาสเดย์ตัวนี้นะเยซูสวาลุงดำนาทุป้าอัฐกินตัวปังตรงสักตาเห็นหมายกูมาตั้มจอนตัวปันทุป้าองเป็ดหีวัวจอนองเป็ดหีอามีจงตั้มดิ้งซุ่มจงตั้มดิ้งเบียกเพียงนาจงนวมดิ้งเข้าไปตักินตัวปังกลุ่มกัลซอนเป็ดหีทักจงทักตัวปันองเป็ดหีกลุ่มทักอัฐนุนต่างนาตัวกัลซอนเจนดินตัวนี้หมายกุมคริสต์มาสเดย์ตัวป้าเยซูสวาปอยเตสีกามันกามบวยน้ำเม็ดทำลวินตัวป้านะฮิปโปปีเป็นอาซาเนี่ยตัวป้าหนุ่มปุ่งสักเดียววัวโซนาตัวป้าหนาเสียมดียังตัวป้าที่นั้นยิ่งต่างนาเตะทักกันไปเดียวอารมณ์เตะยังทักเกมเราดีรอบเซมดีอารมณ์เราเตะยังง่ายไปสักดีนะตั้งลำสักเตะดีตัวกุมเบลตั้งลำตรงตั้มมาเป็นหมายตั้งลำเตะอารมณ์น้อมลงน้ำเกี่ยวกับวันต้องมาต้องไปตั้งลำเดี๋ยวจังเชียร์แมนเตเบลลุงสิมาหอยนินไปลงตั้งลำสักกี่ว่ากันมั้งตัวบางด่านเนี่ยนะเด็กตะกินตัวป้าสงะนะตัวป้าข้าเจียต่อการสอนดียังตัวนี้เวกปีนกี่อาเป็นทุกอันนั่นเองละไว้หุ่นดังอำนาอันทุกเงินจะเป็นนี่แหละเฮ้ยว่ากันเนี่ยเป็นกี่อาอย่างลุงกุหลังเอตัวนี้เป็นคริสต์มาสตัวไปสอบปล่อยเป็นหุ่นเตะอเบต้าฮีในงานลิซอมทุ่มเลี้ยงซาจินตัวนี้นะบางเรื่องตัวปลาแค่เกี่ยมนะทางไหนที่ห้างถ้าทางนนทางนะตัวปลาสู้เป็นตัวปลาเป็นหนังตัวอักขิบังหนวมเงี้ยที่ฮาเลลูยาอาศัยสนังเลยสาบทำเลยเมียงบางเปลี่ยนนะเป็นหนังหมาบางหนังเมาตันยองไปเงี้ยแต่ฮีหนังตัวนั้นกว่าสงอาบายหอมหนวมีน่ะบางกว่าบายหอมหนวมีน่ะตาเต้นจะจีเต้ตัวบายหอมน่ะลุมน่ะตัวบายหอมหนวมีลุมน่ะตัวบายหอมโลปอลขัดอมสาบเก่งจริงอย่างนะเด็กตะกินตัวปลาแค่ทุ่งเงินเดียงหนูปลาของสงมออินสงอาลุมนั้นตรงวายหอมโรเตหักสายตัวปานของวายหอมเล่กุมซอมอับรัมบังกุมซอมกุมซาจินดีตักจันตาบังในสักีตัดเจียงเตียงตัวปานตาในสักีตัวนี้อินต่างนะสงะตัวไปส่งสวนนาเป็นนัสตักันดอนนี่นะเวลาต้องไปเตะดูเจ้าน้องกัดทุกอย่างน้องไงมันลุงดำมาไม่ไงน้องเจ้าสันโลกลุงดำมาตัวปากยังตัวปากแค่แก่นานี่เดียงฮาเลเดียตัวปากกลุงดำนี่ตัวนี้กุมตัวนี้และกุมซ้อมและกุมกว่าคริสต์มาสเดย์ตัวป้ามังป่าขากเต่าไงตัวป้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวป้านางมาน้องสวนาเป็นกูเตลุงตั้งแบกทำลวินกูเตตกกิบังดินนางมาตกกิบังดินตัวป้านางมันนาตาเตตัวป้าเสียน้องเลหีเมียงบาน้องเปียนาแต่มองนาสังเหลาดินข้าเสียงทูฟังเลยนาตัวป้าตัวนี้อาลัมดังกวลโซนาอาลัมดังนาเสพนาอาลัมนุดังนุนตางนาอาลัมดังตัวป้าทะเลหานาตุนตาเตงมาไกสักินกาลุงดำตัวป้าฮีตานาตาเตอินกวนตัวป้าเซนตุนินฮาเลลูยาทอตวงเตนกวนมาเยซูมันตัวป้ากเปฮีตัวป้าควาสินกับวักเตยงจิตามังตุงาฮาเลลูยาตัวป้ามาเลเซียเตยงตงตุงาเดลียเตยงตุงาไทยเตยงตุงาโคลกามาเตยงตุงาตัวป้าเนี่ยกุมตักเจียงนะมีอาจารย์นินตัวป้านงปงสักเดียอารมณ์เลยเพียงชักมีตั้มพิตักเตะขมังตั้มพิตักเตะเต้าปองกิเบลับสักินนาตาเตลุงดำกูเดินดีเดลุงดำนาคริสต์มาสนวมตะกาจังเต้าดินทุบานงเปียกสลายดินเนี่ยพี่น้องเงี้ยนึงกลุงดำเต้าปามเสียนตัวนี้สังปาทอตัวงี้นะหนังมาน้องสวปอยลุงดำนาชุดปีตั้งไม่เต้าปามเสียนลายินเต้าปามเสียนฮาเลลูยาโอเลอันเนกตุดอนเต้าปาวากเดียมกลุงดำพี่อามาวินกวนจงอัดทุบาน้ำกิมตุงตาเห็นเต้าปาวนูอับสังคมเปลี่ยนเปลี่ยนลายจมเตะเข้มเปลี่ยนวินาฮีทุมันจะตักเตะมุเบกทำเลว่าหนังมังลุงดำหนังมังกิปากหนังมาเดียเต้าปากิเปโซหนังมันเต้าปาฮิอุบนาสุงาเต้าปาขังกุยกิจมาทุบานุเปียสังนุกอลปีนังเลกันเอกกระโดดนุจังตักสาเลขลัมจิรำนะเลเต้าปาเสียนฮาเลลูยาอลงเปียนตาเตตุงอัทุบาน้ำกิมตัวนุทุกสกาทุบานุเปียกดิเดกอมินตุนยาทุกเย็นเตมาบังเต้าปานนังมาสุงาลุงซิมกูเตนเนี่ยนังมาตุกบังดินทุบานุเปียกดิเดกอมทุกเย็นเปอร์เซ็นต์มันพาตรงเลยนายความมีเจสุนมันเสียงชนนายปีนางเงินลุงดำทุกของกูฮีลุงทำไม่รู้ไงถึงสักยังไง